กลับมาอีกครั้งกับลองอีดิทนะครับไปเที่ยวจีนกันครับทริปนี้เราจะเดินทางกันช่วงกันยายนปี 2025 นะครับไปทั้งหมด6วัน5คืนกับ4เมืองด้วยกันได้แก่ปักกิ่งชิงเต่าหวยไห่และเหยียนไถครับซึ่งจะบอกว่าแต่ละเมืองนี่คือเที่ยวง่ายมากนะเราสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับเพื่อย้ายไปแต่ละเมืองได้เลยครับเริ่มกันวันแรกครับเราบินมาถึงปักกิ่งช่วงเย็นนะครับแล้วก็เดินทางไปเช็คอินโรงแรมครับซึ่งโรงแรมที่เรานอนเนี่ยอยู่แถวย่านช้อปปิ้งของเมืองครับเรียกกันว่าสาลี่ทุนนะครับซึ่งมีทั้งห้างร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารเยอะมากพอกลางคืนครับมาเดินเล่นกันได้เลยชิวๆครับหาอะไรกินกันเนาะวันที่2ครับเริ่มเที่ยวกันเลยครับในปักกิ่งซึ่งรอบนี้เราจะไม่ไปพวกมรดกโลกนะครับหรือว่าโบราณสถานเลยเน้นที่เที่ยวที่แบบว่าอินเทรนด์ใหม่ๆเป็นปักกิ่งแบบโมเดิร์นนะฮะทั้งป๊อปแลนด์นะครับอาร์เซ็นเตอร์ที่ช้อปปิ้งพอเที่ยวเสร็จปุ๊บช่วงค่ำจะย้ายเมืองนั่งรถไฟจากปักกิ่งไปชิงเต่ากันครับวันที่3ครับเริ่มเที่ยวในชิงเต่ากันเลยครับนี่คือเมืองที่กำลังมาแรงมากคนไทยเริ่มมาเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็มีจุดเด่นเลยคือสถาปัตยกรรมที่สวยเหมือนเมืองในยุโรปเลยซึ่งเราจะพาไปดูรอบๆครับว่ามันเหมือนจริงไหมมีไฮไลท์ที่มีที่เที่ยวอะไรบ้างครับวันที่4ครับนั่งรถไฟจากชิงเต่าไปเมืองหวยไห่ครับขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองชายฝั่งทะเลของจีนที่ใกล้เกาหลีใต้ที่สุดนะซึ่งที่เที่ยวเขาครับน่าสนใจหลายที่เลยทั้งถนนที่เป็นจุดถ่ายรูปครับชายหาดที่มีเรือร้างสวนสาธารณะหรือว่าโคเรียทาวก็มีเหมือนกันนะซึ่งหลังจากเที่ยวเสร็จครับนั่งรถไฟกลับมานอนที่ชิงเต่าส่วนวันที่5ครับจะนั่งรถไฟอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปที่เมืองเหยียนไถครับเป็นเมืองที่ดังเรื่องตำนานโป๊ยเซียนครับถึงขนาดมีการสร้างที่เที่ยวแล้วก็รูปปั้นของเซียนทั้ง8เอาไว้ด้วยนะซึ่งเราไปเที่ยวตามที่เหล่านี้กันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีไฮไลท์อื่นๆของเมืองด้วยนะครับพอเที่ยวเสร็จเนี่ยนะครับก็จะนั่งรถไฟกลับมาที่ชิงเต่าเหมือนเดิมวันที่6วันสุดท้ายครับนั่งรถไฟจากชิงเต่ากลับปักกิ่งและเดินทางไปต่อที่สนามบินเพื่อกลับประเทศไทยกันครับและทั้งหมดนี้ครับคือ6วัน5คืนในประเทศจีนของเราไปที่เดย์วันครับสำหรับปักกิ่งเนี่ยนะครับเราจะพาทุกคนไปมุมอื่นๆบ้างนะครับเปลี่ยนภาพจำของปักกิ่งของทุกคนไปเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปักกิ่งเขาไม่ได้มีแค่กำแพงเมืองจีนนะฮะพระราชวังต้องห้ามหรือว่าจัตุรัสเทียนอันเหมือนเท่านั้นเราจะไปย่านช้อปปิ้งแบบล้ำๆกันบ้างนะครับไปธีมปาร์คของแบรนด์กล่องจุ่มยอดฮิตและก็โรงงานเก่าที่กลายเป็นย่านศิลปะสวัสดีจากปักกิ่งประเทศจีนนะฮะและนี่คือการมาปักกิ่งแบบชิคๆไม่ไปโบราณสถานเนี่ยทุกคนกำลังจะเข้าเมืองนะฮะบินมาถึงประมาณเกือบ4 โมงเย็นก็จองรถนะครับให้มารับเลยนะฮะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเมืองหลวงของประเทศจีนนะครับเราอยู่กันที่ปักกิ่งหรือว่าเป่ยจิงนะฮะก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญมายาวนานแล้วแหละครับและถูกใช้เป็นเมืองหลวงของจีนมาหลายต่อหลายราชวงศ์นะซึ่งความน่าสนใจของปักกิ่งเนี่ยไม่ได้ถูกหยุดไว้แค่ในอดีตนะฮะเพราะว่าแม้ในยุคที่จีนนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สมัยใหม่ปักกิ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นเมืองที่มีความสำคัญมาจนถึงตอนนี้แต่หากย้อนกลับไปครับในช่วงปี 1912 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ราชวงศ์จีนสิ้นสุดลงและจีนก็เปลี่ยนมาเป็นสาธารณรัฐซึ่งปักกิ่งนะครับยังคงเป็นเมืองหลวงในช่วงแรกก่อนที่จะย้ายไปที่หนานจิงจนกระทั่งในปี 1949 ที่ก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับปักกิ่งเนี่ยก็ได้กลับมาเป็นเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละฮะเกิดการพัฒนาเมืองขึ้นมากมายไปหมดเลยนะโดยเฉพาะหลังปี 1978 ที่จีนนะครับเริ่มเปิดประเทศครับเศรษฐกิจของเมืองเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นมีธุรกิจต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาซึ่งรู้ไหมครับว่าร้าน KFC สาขาแรกของจีนเนี่ยก็เปิดที่ปักกิ่งนี่แหละครับและยังเป็นเชนร้านอาหารตะวันตกเจ้าแรกในจีนด้วยนะแล้วในปี 2008 นะครับปักกิ่งก็ได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นศักยภาพด้วยการเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกฤดูร้อนครับทุกวันนี้นะครับปักกิ่งนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองที่รวยที่สุดเป็นอันดับ2ของจีนนะรองจากไหนรู้ไหมฮะแน่นอนครับเซี่ยงไฮ้นั่นเองนะซึ่งครั้งก่อนที่เรามาเที่ยวครับเราพาไปดูแหล่งมรดกโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตไปแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวรอบนี้ครับจะพาไปดูปักกิ่งในมุมใหม่ๆแบบโมเดิร์นกันบ้างดีกว่าครับไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้างถึงแล้วนะครับนี่คือย่านช้อปปิ้งนะครับไผ่คู่หลีสาลี่ทุนนะครับแล้วก็นอนตรงนี้เลยนะครับจบๆนะครับสบายใจก็รถนะครับมาส่งตรงข้างหน้าเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนอนในโรงแรมซึ่งมันจะอยู่บนตึกข้างในเนี่ยตรงโซโหนะฮะเอิร์ธไม่มีอะไรเรียกเล่นๆและจุ๊บแจงบ๊ายบายเย็นๆและนี่คือเอื้องเพื่อนสมัยเด็กของเขาพูดจีนได้นิดหน่อยพูดไทยไม่ได้เลยทำไมพูดจีนได้นะเรียนมาเรียนที่ไหนเรียนที่โรงเรียนหรอเรียนกับเย็นไม่ได้อ้าวทำไมเย็นไม่เห็นพูดเลยก็พูดแต่ก็พูดนิดหน่อยอะไรเดี๋ยวเราไปลงคอร์สเพิ่มแล้วคอร์สเรียนจีนเหรอใช่จบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยโรงแรมเราอยู่ในนี้เลยนะฮะตรงในตึกน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนแถวนี้ของกินเยอะนะครับ
แล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นด้วยฝั่งตรงข้าม เดินเล่นได้ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเอาของไปเก็บกันก่อน Orange อยู่ชั้น 5 นะครับ เราเป็นโรงแรมต้องขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าอยู่ในย่านความบันเทิง โอเคครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนอนย่านนี้เลยครับคือฝั่งที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโซโหนะมันจะเป็นเหมือนตึกช้อปปิ้งมอลล์หลายๆตึกมีชั้นใต้ดินมีโรงแรมมีทุกอย่างหนาวเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ประมาณเท่าไหร่20 องศาผมใส่เสื้อแขนสั้นเยี่ยมเลยของกินเยอะมากในนี้นี่แหละที่เราพักก็คือตรงนี้ก็ข้างหลังจะเป็นตึกครับมีไฟร้านของกินจัดเต็มได้เต็มที่ก็ต้องเล่าว่าย่านนี้ผมเคยมาแล้วนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยก็เลือกนอนแถวนี้เหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเดินมาช้อปปิ้งง่ายแล้วก็หาของกินง่ายด้วยนะแต่ว่าจริงๆปักกิ่งมันมีหลายย่านให้ไปนะถ้าเอาแบบใกล้โซนท่องเที่ยวแบบพวกจัตุรัสเทียนอันเหมินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอีกเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้นะแล้วก็นอนแถวนั้นไปเลยจบแล้วบนฟุตบาทนะก็มีมอเตอร์ไซค์มาขับ แต่มันเป็นที่จอดแล้วก็อาจจะเข้าใจได้ว่าต้องให้เขาขึ้นมาปะข้ามถนนนี่วิ่งข้ามไปไม่ได้นะมีรั้วกั้นนะส่วนอันนี้ก็มีเหมือนให้จูงจักรยานข้ามได้อยู่เพราะมันมีที่ข้างๆที่เป็นแบบเนี้ยทำเป็นแบบเนินไม่สูงมากเขาก็เลยคิดว่าง่ายสำหรับจักรยานแล้วมีมอไซค์ด้วยไม่ใช่จักรยานอย่างเดียวอ่ะมันไปเหนือจินตนาการผมแล้วคือมอไซค์ก็เอาขึ้นได้อ่ะนี่คือมาถึงก็ขับบนสะพานลอยเหรออะไรอ่ะไม่รู้ไม่ใครเคยเห็นในคลิปแบบ TikTok หรือเปล่าที่เขามีแบบว่าช่างภาพจีนนะถ้าเกิดว่าใครสวยๆแต่งตัวเด่นๆมาเดินที่เนี่ยมันจะมีช่างลุมถ่ายรูปแบบจริงจังเลยไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าคราวที่แล้วผมมาผมไม่เห็นนะแต่รอบนี้อาจจะเจอก็ได้คือถ้าเราข้ามมาฝั่งเนี้ยร้านมันจะมีความหรูหรากว่าฝั่งนู้นนิดนึงนะฮะอย่างฝั่งโซโหมันจะมีร้านอาหารแบบสบายๆฝั่งนี้จะมีแบรนด์แล้วก็มีแบบร้านอาหารแบบหรูๆเลยผมเคยมากินอาหารไทยอยู่นะก็กินได้นะแต่มันยังไม่ได้ประทับใจมากครับก็อร่อยดีแต่แบบก็ยังไม่ใช่แบบที่เรากินนี่ก็คือนะถ้าพูดถึงศูนย์กลางความทันสมัยในปักกิ่งนะฮะหลายคนต้องนึกถึงย่านนี้แน่นอนครับซานหลีถุนไถกูหลี่ซึ่งเป็นเหมือนกับแหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตของวัยรุ่นปักกิ่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนตรงนี้เป็นแค่ย่านสถานทูตหลายประเทศนะครับแต่ต่อมาครับเขาก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆจนกลายเป็นย่านแฟชั่นแล้วก็ศูนย์รวมความบันเทิงอย่างทุกวันนี้นะเดินที่นี่ครับจะเจอทั้งร้านอาหารคาเฟ่เก๋ๆแล้วก็ร้านแบรนด์เนมระดับโลกเต็มไปหมดถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆครับบรรยากาศมันจะคล้ายๆกับสยามสแควร์ของกรุงเทพนี่แหละดูเป็นโซนโมเดิร์นที่ใครๆเนี่ยก็ต้องแวะนะครับแถมย่านนี้เนี่ยยังคึกคักทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะครับกลางวันเนี่ยเหมาะกับการมาช้อปปิ้งนะครับเดินเล่นถ่ายรูปพอค่ำๆครับใกล้ๆแถวเนี้ยจะมีบาร์ร้านนั่งชิลเพียบเลยฮะนี่ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยชอบเลือกนอนแถวย่านนี้ครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยสามารถออกมาเดินเล่นได้ด้วยน่าจะเป็นขนมคุโมะดูดังนั้นมันดูเหมือนจะดังน่าจะเป็นเหมือนขนมญี่ปุ่นหรือเปล่าเดินไปดูซิโอ้ยมันดูน่ากินอ่ะนะครับตรงกลางจะเป็นเหมือนศูนย์รวมคือชอบตึกตรงนี้มากนะมันสวยแล้วก็แบบน่าเดินนะฮะนั่นแหละทุกท่านเดินมาครับทุกท่านก็จะเจอกับช็อป Apple บ้างหลุยส์วิตตองบ้างลาฟลอเรนบ้างอยู่แถวนี้หมดแน่นอนครับทุกคนมาถึงอะไรนะประเทศจีนไม่เมืองนี้ชื่ออะไรลืมเจอปักกิ่งปักกิ่งทั้งทีครับเราต้องกินของที่หากินได้แค่ที่นี่เท่านั้นไหที่เหลาก็หายได้ที่ใช่เพราะมันคือไหที่เหลาปักกิ่งใช่ไหเหลาปักกิ่งเพราะว่าถ้าไปที่อื่นเนี่ยก็จะไม่ใช่ไหที่เหลาปักกิ่งที่อื่นก็เป็นไรก็เป็นไหที่เหลาเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปตรงอย่างเดียวนะฮะจริงๆตรงนี้มันมี2สาขาเลยตรงแถวโรงแรมเราก็มีแล้วก็ข้างหน้าเราก็มีก็เลยคิดว่าลองไปสาขาข้างหน้าดีกว่าเพราะว่ามันจะได้แบบเดินดูวิวอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนโซนนี้เขารีโนเวทอยู่นะฮะแต่ทะลุมาก็เจออีกตึกนึงอยู่เราจะเข้าไปตึกนี้แหละชื่อว่าตึก 3.3 แต่ไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรขายบ้างแต่ข้างนอกก็ทำสวยดีนะจริงๆมีหลายอย่างนะแต่ผมเดาว่าชั้น3อ่านออกเหรอไหถีเหลานี่ได้ดิอันนี้เป็นแบบเปิดมาเจอหนุ่มก่อนของแตกน่า
ห้างเป็นฟู้ดทรัคนะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นญาติกับลาบูบูนี่คือลาโบโบมีแพนด้าอะไรเนี่ยกลับห้องนอนดีกว่าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปหนึ่งสถานที่สวนสนุกที่แบบมีแค่ที่ปักกิ่งนะฮะนั่นคือป๊อปแลนด์นะครับของป๊อปมาร์ทนั่นเองฮะก็หลังๆก็เป็นของเล่นจากจีนเนาะที่มาแรงอาร์ตทอยที่คนชอบมากเขามีสวนสนุกของตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปดูของจริงกันแล้วก็ไปย่านเท่ๆถ่ายรูปสวยๆกันในปักกิ่งด้วยเฮ้ยแป๊บนึงนะชอบมากก็คือเขาฉายไฟลงถนนเนี่ยทุกคนเห็นปะให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นดอกไม้ในสกุลาแบบดูโรแมนติกอรุณสวัสดิ์ยามเช้าแต่สดใสหัวใจตาติ้งโหน่งครับผมนี่ฮะอากาศมีชุดไหมมี16นะวันนี้16นะมีชุดไหมมีแค่นี้แหละอุ้ยอะไรอ่ะของเราเหรอไม่รู้ล่วงมาจาก ถึงเท้าใครของใครของใครว่าพี่ฝึกขาใครหวานนี่สุกกระเป๋าเมื่อกี้อะไรไม่ได้อยู่นี่คือยามเช้าฮะอากาศเย็นๆเดี๋ยวหาข้าวกินแถวนี้กันก่อนจะบอกว่านี่คือเดือนกันยายนนะครับอากาศดีมากเนี่ยตอนเช้าตอนนี้อากาศประมาณ 16-17 องศาก็คือใส่เสื้อคลุมตัวหนึ่งกำลังดีนะครับแต่ถ้าใครเป็นคนแบบว่าไม่ขี้หนาวอ่ะก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เราจะหาข้าวกินแถวนี้เลยนะครับเพราะตอนเช้ามันจะไม่ค่อยมีร้านเปิดส่วนใหญ่ต้องเป็นแบบพวกเชนฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เรารู้กันดีฮะอันนี้จะเปิดตั้งแต่เช้าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะกินพวกร้านอาหารลอคอลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอนิดนึงส่วนใหญ่เขาจะเปิดประมาณ 10 โมงมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องรีบกินนะครับเพราะว่าเราจะไปกันที่ป๊อปแลนด์นะครับป๊อปแลนด์ก็คือสวนสนุกของป๊อปมาร์ทนั่นแหละที่หลายๆคนรู้จักกันดีเนาะก็เขาเปิดตอน 10 โมงเช้าจองบัตรนะครับทุกอย่างผ่านครูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปหน้างานเลยเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถไฟนะครับไปป๊อปแลนด์ก็น่าจะสถานีนี้เลยแล้วก็สุดท้ายทุกคนโหวตแล้วนะครับจบกันที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เรากินเป็นประจำนั่นก็คือไก่ทอดผู้พันครับ อยู่ทางนี้อีกแล้วครับท่านตลอดการยามเช้าใครๆก็มากินที่นี่ยามเช้าถ้าเกิดคุณเข้า KFC หรือพวกแม็กพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่จีนนะเขาจะไม่ได้ขายแบบเหมือนกันตลอดเวลานะเช้าจะเป็นแบบเมนูอาหารเช้านะเดี๋ยวนั่งเมโทรไปนะฮะนี่คือสถานี Worker Stadium Station ตุ๊กอะไรอะเวลาขึ้นที่นี่นะครับเราต้องมาเปิดโหมดทรานสปอร์ตนี่ก่อนนะคือลงทะเบียนปุ๊บแล้วมันจะได้ QR code แบบนี้มาแล้วเอาไว้สแกนเข้าเมโทรนะครับด้วยความรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันสบายบือตู้ป๊อปมาร์ทมีทุกที่แล้วก็เดี๋ยวนี้ตู้ฝากของเขาทำดีมากเลยนะฮะเหมือนญี่ปุ่นเลย นี่คือสถานีเฉาจีนะครับก็นั่งมาลงตรงนี้ก็จะถึงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตอนนี้มาถึงเวลาประมาณ10 โมงครึ่งนะซึ่งเขาเปิด 10 โมงช้ากว่าที่วางแผนไว้สักครึ่งชั่วโมงและแล้วเราก็มาถึงนะครับที่นี่คือป๊อปแลนด์แดนมหัศจรรย์นี่คือหน้าทางเข้านะฮะน่ารักนะแบบการออกแบบธีมต่างๆและที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือปักกิ่งครับเป็นเมืองต้นกำเนิดอาร์ตทอยที่ดังไปทั่วโลกครับรู้จักกันในชื่อว่าป๊อปมาร์ทนั่นเองนะก่อตั้งขึ้นครับในปี 2010 ครับตอนแรกเนี่ยก็ยังขายแค่ของจิปาถะทั่วไปใช่ไหมแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2014 ครับเขามาเน้นขายกล่องสุ่มอาร์ตทอยฮะจนเกิดการได้รับความนิยมมากๆครับตอนนี้เนี่ยป๊อปมาร์ทเนี่ยมีคาแรคเตอร์เกือบ 20 ตัวนะและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขามีทีมพาร์คแห่งแรกของป๊อปมาร์ทอยู่ที่ปักกิ่งนี่เองนะมีชื่อว่าป๊อปแลนด์ครับหรือว่าป๊อปมาร์ทซิตี้พาร์คตั้งอยู่ในสวนสาธารณะเฉาหยางเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในใจกลางปักกิ่งเลยนะซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนนะฮะทุกคนมันยังไม่เสร็จ 100% นะครับแต่ว่าเราสามารถมาเที่ยวกันได้แล้วนะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4โซนด้วยกัน1ครับคือป๊อปสตรีทนะครับเป็นถนนช้อปปิ้งที่เต็มไปด้วยร้านค้าแล้วก็รูปปั้นคาแรคเตอร์ต่างๆตรงนี้ถ่ายรูปได้2ครับ
ลาบูบูแอดเวนเจอร์ฟอเรสต์นะครับโซนผจญภัยในป่าของลาบูบูซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะฮะมอลลี่แคสเซิลครับเป็นปราสาทในธีมของมอลลี่ครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหลักของที่นี่เลยครับและ4ครับคือเล k ไซด์ดิสทริกนะครับเป็นโซนริมทะเลสาบและแน่นอนครับว่าไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยคือช็อปป๊อปมาร์ทฮะเขามีสินค้าให้เลือกเยอะมากนะครับรวมถึงกล่องสุ่มที่หาซื้อได้แค่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะบอกเลยนะครับว่าใครเป็นแฟนป๊อปมาร์ทนะครับมาเที่ยวปักกิ่งเนี่ยต้องแวะมาที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนี่ขวามือมีป๊อปมาร์ทโฟโต้บุ๊กนะครับยังไม่เปิดนะ coming soon คือเร็วๆนี่ห้องอันนี้ก็น่ารักโอ้เปิดเพลงอย่างกับดิสนีย์แลนด์เอาจริงไปเด็กๆเฮ้ยนาอ่อน เราได้เป็น QR code อย่างนี้มานะครับ欢迎光临。 เฮ้ยรวดเร็วมาก เข้ามาแล้วครับเฮ้ยน่ารัก Jump into summer นี่คือมอลลี่จริงรู้จักอยู่ไม่กี่ตัวหรอก เพราะว่าไม่ได้สะสมออสทอยเยอะขนาดนั้นนะ แต่มันน่ารักดีสำหรับคนที่ขนของมาเยอะครับ เข้ามาถึงปุ๊บฝั่งขวาจะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะฮะ เอาของมาฝากได้ก็จะเป็นการจ่ายค่าบริการผ่านทาง Alipay แล้วก็ WeChat นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า20หยวนต่อชั่วโมงหรอเดี๋ยวขอแปลเลยแล้วกันอ๋อเป็นราคาตามขนาดตู้นะครับตู้เล็ก20หยวนตู้กลาง40หยวนนะตู้ใหญ่60หยวนฝากได้ยาวตั้งแต่10โมง4ทุ่มเลยนะฮะจ่ายครั้งเดียวโอ้ดีเหมือนกันนะน่ารักโอ้ฝั่งขวาข้างในเป็นแบบพวกร้านแต่งหน้าเหรอมีร้านแบบว่าให้แต่งหน้านะครับทำเล็บป๊อปแลนด์พาสปอร์ตอันนี้คืออะไรไว้ตาประทับWhat is it? Passport อ๋อเชเขาให้พาสปอร์ตนี้มาด้วยอุ้ยน่ารักมากเขาข้างหน้างานเขาจะแจกพาสปอร์ตให้นะฮะแล้วก็เหมือนถ้าเราไปโซนต่างๆอ่ะเราก็น่าจะมีอะไรมาปั๊มป่ะลาบูบูแล้วก็มีโปสการ์ดให้แผ่นหนึ่งอุ้ยน่ารักจริงเด็กๆไปเอาพาสปอร์ตเร็วครับใช่ใช่ เราต้องเอาไปปั๊มเหรอ ไม่รู้เอามาก่อนน่ารักอันนี้น่ารัก ไหนโชว์ให้คนดูว่ามันมีอะไรบ้างหน้าแรกเปิดมาก็จะเป็นเหมือนแบบ ให้ใส่ชื่อใช่แล้วก็แปะรูปแล้วหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นเควสป่ะให้เราไปสะสมไปเล่นเรื่อยๆคอลเลคชันใดๆไปปั๊มไปเข้าตามถามยอดเยี่ยมมีการ์ดอันนี้น่ารักสนุกแล้วอะไรเนี่ยแล้วก็นี่ก็ต่อแถวอะไรอะ Animal Farm ผมมันมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนี่พนักงานก็จะยืนบกไม้บกมืออ๋ออันนี้ขายป๊อปคอร์นเฮ้ยแป๊บนึงนะเซลฟี่เหรออ๋อเซลฟี่เขาเซลฟี่กันนี่ฮะแล้วก็มีเล่นเกม Skull Panda นะครับเหมือนกับเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมีของรางวัลให้ด้วยเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินโอ้นี่ตรงนี้เหมือนแลนด์มาร์กเลยเป็นแลนด์มาร์กให้คนแบบเหมือนมาถ่ายรูปครับว่านี่คือแบบบริเวณหน้าทางเข้าอันนี้กำลังสร้างอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะแต่รู้ว่าเขียนว่าลาบูบูเป็นประตูไม้อันนี้เป็นร้านวัฟเฟิลนะครับซึ่งวัฟเฟิลเขาน่ารักมากเป็นแบบดูสิเป็นหน้าลาบูบูเดินมาก็เจอของกินอีกลาบูบูยัมมี่บัสนะครับอันนี้ขายเป็นอะไรกาแฟของกินไก่ย่างเหรออันนี้คือตู้ทำเหรียญนะเขาจะมีตู้แบบเนี้ย49หยวน49 59 59แล้วเราก็จะได้เป็นเหรียญแบบนี้มาเป็นแบบของสะสมแล้วก็อันนี้อย่างที่เห็นครับเขียนว่าเป็นโรโบช็อปก็คือง่ายๆขายอาร์ตทอยนั่นแหละแต่ขายอยู่ข้างในอันนี้ก็เล่นเกมนี่เรายังเดินไปถึงข้างในนะนี่คือแค่แบบทางเดินเข้าอ่ะที่แรกอ๋อแล้วเขาก็มีให้ปั๊มใช่ไหมนี่เชี่ยบ๊ายบายเขามีมีดแอนด์กรีดตัวละครนะฮะแล้วก็อันเนี้ยพอปั๊มเสร็จปุ๊บด้านซ้ายเนี่ยฮะเขาจะให้เป็นสติกเกอร์มาด้วยน่ารักมากคือเพลินอ่ะคนที่ชอบอ่ะความน่ารักคือเขาทำจุดถ่ายรูปได้ตลอดทางส
ตลอดเส้นทางคุณจะเห็นเลยว่าแบบมันถ่ายรูปได้หมดเลยแล้วเนี่ยครับคุณก็เป็นได้นะครับลาบูบูฮะโอ้ มันเข้าไปได้ปะไม่ได้ เข้าได้ ได้เหรอก ระจกต้องมีกระจกหน้าเบี้ยวอุ้ย เอา แล้วเธอจะได้พบกับลาบูบูที่ซ่อนอยู่ข้างในอะไรครับเนี่ยโอ้เข้ามาข้างในแล้วก็เจอเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบทะเลสาบอะไรแบบเนี้ยสวยมากว้าวผู้ใหญ่คือจริงๆต้องบอกว่าเขายังสร้างเพิ่มอยู่อีกนะครับมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเนี่ยโอ้ไม่งั้นมันน่าจะสวยเวอร์เลยเพราะว่าดูดิมองไปมันก็เป็นเขียวๆแต่มันก็ไม่แย่มากเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะฮะห้องน้ำดีมากสะอาดมากนะครับแต่ข้อเสียมีแค่อย่างเดียวคือส่วนใหญ่จะเป็นนั่งยองประมาณแบบ80-90%นะฮะแล้วก็จะมีเป็นโถให้นั่งอยู่ไม่กี่ที่แต่ว่าสะอาดมีให้ฉีดแบบแอลกอฮอล์ใส่ทิชชู่ไว้เช็ดอะไรอย่างเงี้ยดีตรงนี้อยู่ถึงหน้าปราสาทแล้วนะครับก็ทำน่ารักมากเลยอะตอนนี้เราอยู่ที่มอลลี่ทอยเฮาส์นะครับแล้วก็มีร้านขนมข้างบนจะเป็นพวกอะไรเนี่ยฟู้ดเหรอพวกร้านอาหารเหรอแล้วก็ด้านบนสุดเป็นมอลลี่นี่ก็เป็นที่ช้อปปิ้งนะครับถึงเวลาใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองทุกคนนี่กระเป๋า น่ารักมากแล้วก็มีเป็นนี่ด้วยมีเป็นเป้ฮะเป้มอลลี่อุ้ยเพิ่งเห็นคอลแลบทอมแอนด์เจอรี่เป็นอะไรอ่ะโอ้ยเป็นคอลแลบเหรอแล้วมันเป็นอะไรอยู่ข้างในอ่ะเราไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ตามเลยโอ้เป็นมอลลี่แต่ว่าแบบใส่ชุดทอมแล้วมีเจอรี่ขี่หัวอยู่น่ารักอ่ะแล้วตรงนี้มันกล่องจุ่มใช่ไหมทุกคนหยิบมาเสร็จก็เขย่ากันหมดแบบโปรเท่านั้นที่ทำเพื่อดูน้ำหนักเหรอเฮ้ยขนมปังอ่ะคืออะไรสลัดชี่อ่ะใช่ไหมที่มินชี่เขาชอบเล่นอ่ะผมก็เห็นมินชี่รีวิวอะไรแบบนี้น่ารักเฮ้ยอย่าบอกนะซื้อแล้วด้วย กำลังจะจ่ายตังค์ ของดีๆทั้งนั้นไปอะไรอ่ะ ลาบูบู เหรอ ฟักลิง เท่าไหร่อ่ะ สตรีม99 หยวน 99อยู่ประมาณ500 บาท ใช่ แล้วก็อันนี้79 หยวน ไม่ได้มา อันนี้ อันอะไรนี่ผมเหรอ ใช่ขนน่ารักมากนิ่มๆน่ารักไหม โอเคร้านขนมหวานบอลลี่คือแบบมันน่าซื้อไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าอร่อยป่ะนะแต่แค่มันน่ารักทะลุมาหลังตึกนะครับเป็นสวนแล้วก็มีมิดแอนด์กรีดด้วยเหรอมิดแอนด์กรีดตัวละครนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามิดแอนด์กรีดใครก็ต่อแถวกันชื่ออะไรนะฮิโรโนะเหรอหรือตัวอะไรนะเขาก็มีแมสคอตนะฮะคือพนักงานที่นี่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสมากเขาฟีลเดียวกับดิสนีย์แลนด์เขาจะแบบนี่ตลอดเวลานะแล้วก็มีแมสคอตนะครับเป็นตัวละครจากนี่แหละในซีรีส์ของอาร์ทอยเนี่ยมาให้เราถ่ายรูปได้ วีเชต เรียบร้อย38 หยวนทำไมน้อง น้ำลายไหลท้าดาอุ้ยเอาเฮ้ยมีอะไรแถมมาด้วยเนี่ยอะไรเก็บเลยเอาความ โอ้ยอย่าความหน้าทำไมโอ้อย่าทะเลาะกันได้มาแล้วฮะไอติมแบบว่าเหมือนยักษ์คู่อ่ะแต่เป็นยักษ์คู่ที่น่ารักสิ่งเดียวที่สงสัยอ่ะแกะป้ายออกก่อนไหมป้ายเนี่ยไอป้ายบนหัวเนี่ย ของเพื่อนไงของเพื่อนมาใส่ยืมมาใส่ก่อนด้วยโอ้หักได้หักเลยนะหักเลยหลับพังแล้วครับอย่างนี้ดิหักข้างๆเลยเฮ้ยใช่รถอะไรก็ไม่รู้
ไอติมมะม่วง มะม่วง หากไม่รีบกินมะม่วงเดี๋ยววันนี้พวกเองได้ล่วงแน่ เร็วๆเลย เราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้น 2 ของปราสาทกันนะครับจะเปิดมาตะโกนพร้อมกันว่า ชั้น 2มีร้านอาหารสรุปชั้น 2 ชั้น 3ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นร้านอาหารหมดเลย แล้วก็ชั้น 2มันจะมีเป็นเหมือนโซนของเล่นเด็กนิดนึงม้าหมุนอยู่ข้างในครับซึ่งต้องซื้ออะไรแล้วก็อย่างเข้าไปเข้าไม่เป็นไรเฮ้ยออกมาข้างนอกมีฟองอากาศเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้เฮ้ยเขามีโชว์พอดีเป็นขยับจบแล้วทรงและกลางคืนน่าจะสวยเพราะว่าดูน่าจะประดับไฟเยอะเพราะว่าที่จีนนี่ไว้ใจได้เรื่องกลางคืนเลยเรื่องไฟที่เขาจัดเต็มทุกที่จริงๆตอนนี้จะไปเบบี้มอลลี่มีสวนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนี่คือยังเสร็จไม่หมดนะฮะยังมีอีกหลายโซนที่กำลังทำอยู่แล้วก็เนี่ยจุดปั๊มตาประทับก็จะมีเรื่อยๆปั๊มไม่เฉยถ้ามีพนักงานด้วยเขาจะให้สติ๊กเกอร์นะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ปั๊มเฉยเบบี้มอลลี่นะครับมีฟรีฮักอยู่ทางโน้นเขาเขียนอันนี้ก็ลงแบบสนามเด็กเล่นให้เด็กๆมาเล่นได้นะน่ารักเกินสิ่งที่ผมสงสัยคือวันนี้เป็นหญ้าเทียมและไอ้นี่คืออะไรที่ไปให้เด็กเล่นเหรออุ้ยมันเป็นลมมันแบบเนี่ยมันหยุ่มๆเด็กน่าจะมากระโดดเด้งๆกันมอลลี่วัวนี่ครับคือวันนี้ตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยทางข้างหน้าเนี่ยยาวเดินเข้ามาปุ๊บจนถึงโซนปราสาทจนถึงตรงเนี้ยสวนข้างหลังใช่ไหมก็คือมันเหมือนจะใหญ่แหละแต่ว่าตรงเนี้ยครับพื้นที่ประมาณแบบอีกเกือบ 50% เลยนะยังไม่เปิดนะฮะเนี่ยใหญ่มากเป็นโซนป่าเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ในช่วงกำลังอัปเกรดนะครับโอ้โหใหญ่ฮะโอเคคือถ้าพูดกันตรงๆนะครับคือตอนเนี้ยมีให้เที่ยวไม่เยอะมากแต่ถามว่าแวะมาได้ไหนแวะมาได้เพราะว่าราคามันถูกมากนะครับประมาณแค่แบบค่าเข้า300เองอ่ะก็เหมือนแวะมาถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาสมบูรณ์จริงๆตอนเนี้ยยังไม่ครบนะครับเพราะว่าโซนที่เหลืออีกประมาณเกือบครึ่งหนึ่งผมเดาว่าประมาณ 40% ประมาณเนี้ยกำลังทำอยู่นะครับซึ่งจะเป็นป่าใหญ่มากก็ต้องมารอดูแล้วกันข้างหน้าเราเป็นเรือนะครับชื่อว่ายาม Explorer ขึ้นมาได้เลยครับข้ามมาอยู่ในน้ำนะมีกัปตันอยู่ตรงนี้ขึ้นชั้น 2ไปดูวิวบนเรือก็จะเห็นปราสาทฝั่งตรงข้ามจริงๆตรงนี้มันคืออารมณ์ประมาณสวนสาธารณะนะครับก็คือว่ามันใช้พื้นที่แบบร่วมกันนี่แอบส่องกันเลยนั่นคือโซนที่เขาสร้างอยู่ครับซึ่งโหมีสิ่งปลูกสร้างมากมายหลายอย่างมากแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับที่กำลังสุดคือมีห้องกัปตันบ้านเรานะครับสวนสาธารณะจะมีเรือเป็ดนะครับส่วนที่นี่ฮะเรือมังกรเป็นไงล่ะพวกเองของมันแรงนี่เขียนว่ามอลลี่กิฟต์นะครับให้ระวังพื้นนะบอกมันมืดแค่นั้นแหละนี่ลงไปใต้ดินเด้อแล้วเข้ามาก็คือมีเป็นจอนะฮะเยอะๆมันเป็นรอบๆนะครับอันนี้มีไว้ทำอะไรเฮ้ยขยับแล้วก็ขยับอันนี้ปุ๊บไอ้นี่ก็จะโยกทุกอันเล่นได้นะเปิดม่านอาบน้ำอยู่ขอโทษปิดถูกเปิดแล้วเฮ้ยอันนี้ของดีนะเนี่ยมีความตื่นเต้นนิดหน่อยเข้ามาในห้องอะไรสักอย่างห้องมอลลี่เหรอสว่างอยู่แป๊บนึงในห้องเนี่ยหน้าตาปิดแล้วเราจะไปตรงไหนต่อต้องมาลุ้นนะผมว่ามาตรงนี้นี่มาแล้วนี่เปิดประตูมาอยู่นี่แล้วจ้าแปลงร่างว้าว梦里的坏事可能会有线索。
ต่อว้ายน่ารักมากข้างในเป็นรูปนะฮะเป็นเหมือนแบบห้องที่แบบรวมงานศิลปะเฮ้ยมีลาบูบูวิ่งไล่กับแมวน่ารักเฮ้ยโอ้ยมันเป็นโชว์เนาะเขาก็เล่นกับเอฟเฟกต์นะครับไปแล้วลาบูบูหนีไปแล้วโอ้ขยายออกมาอย่าบอกนะว่ามีลาบูบูโผล่มาลาบูบูลาบูบู 大耳喵被魔法画卷吸引啦！已经找到大耳喵的线索啦！我们快去拉姆魔法制作玩具大耳喵的模型吧！ ไปทีละห้องฮะมือตื้ออ๋อโอ้ยเป็นบ้านลาบูบูไอเมียวโดนดูดไปแล้วไอเมียวอย่าไปลูกไอเมียวตอนแรกเห็นเลยว่าไม่มีอะไรในนี้มีเยอะเลยนะเขียนอะไรไม่รู้บนกำแพงแต่ไม่ออกเป็นจอนะฮะเฮ้ยห้างดูโชว์เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้ชื่อว่าห้อง Dream Come True นะฮะตาปั๊มไม่รู้บทเลยเนี่ย อ๋อก็คือมาตรงนี้ปะขายของ มาโผล่ห้องขายของมาเจอลาบูบูเต้นเบรกแดนซ์ก่อนนี่เขาเขียนว่าเป็น Secret Edition นะครับก็คือน่าจะเป็นตัว Secret จากหลายๆกล่องจุ่มออกมาเรียบร้อยนะฮะอันนี้ต้องเข้านะมันน่ารักมากมันจะเข้าไปเป็นแบบห้องๆแล้วก็จะมีโชว์มีแบบแสงสีเสียงของเขานะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามมากนะก็เข้าไปดูนี่ต่อแถวตรงนี้เข้าไปดูเรียบร้อยนะครับป๊อปแลนด์นะฮะที่แรกก็ต้องบอกว่าน่ารักมากถ่ายรูปสวยนะครับอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากต้องบอกก่อนว่าใครคาดหวังว่าโหต้องอยู่ได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆตอนเนี้ยณที่มันเปิดอยู่เนี่ยแค่ประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงก็ไปเกือบครบแล้วนะฮะแต่ถ้าเขาเสร็จหมดนะครับเปิดอีกโซนหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ครึ่งวันหรือถึง1วันเต็มนะก็ต้องมารอรีวิวกันต่อไปครับแต่ว่าถ้าใครหวังว่าจะมีเครื่องเล่นเหมือนสวนสนุกนะครับเช่นแบบดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลไม่มีนะครับไม่ได้มีเครื่องเล่นแบบนั้นนะครับมันจะเป็นแนวแบบว่าน่ารักช้อปปิ้งถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีอะไรจุกจิกแบบน่ารักเต็มไปหมดแบบน่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากนะถ้าใครชอบสไตล์นั้นก็แวะมาเที่ยวกันนะฮะต่อไปเราจะไปย่านอาร์ตกันบ้างดีกว่านะครับของปักกิ่งซึ่งที่นี่ก็มีย่านแบบอาร์ตเท่ๆเราก็จะไปถ่ายรูปแถวนั้นกันไปตอนนี้ครับนั่งรถมาครับ798 Art District นะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นย่านศิลปะนะครับในปักกิ่งเป็นที่ที่มันมีแบบเนี่ยมีงานอาร์ตมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะคนก็มาเดินเล่นถ่ายรูปกันเยอะมากถ้าถามผมว่าตรงนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงคือมันเคยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทางการทหารมาก่อนนะฮะแล้วก็มันมีศิลปะหลายๆแบบเยอรมันในช่วงนั้นนะแล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นอิฐบล็อกนะฮะข้างในก็จะมีพวกร้านคาเฟ่พวกร้านอะไรให้นั่งเนี่ยซัมเมอร์ดริงก์โอ้ให้นั่งเยอะมากไปดูกัน และนอกจากที่เที่ยวใหม่ๆแล้วเนี่ยนะครับปักกิ่งยังมีย่านเจ๋งๆที่เขาเอาโรงงานเก่ามารีโนเวทให้กลายเป็นย่านศิลปะด้วยนะที่นี่เรียกกันว่า 798 Art Center หรือศูนย์ศิลปะ798นะฮะย้อนกลับไปนะครับในยุค1950เนี่ย
ที่นี่เคยเป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน ตอนนั้นเนี่ยนะครับจีนได้รับการช่วยเหลือจากเยอรมันตะวันออกในการออกแบบและก่อสร้างทำให้ตัวอาคารครับมีสไตล์แบบ Bauhaus นะครับคือเรียบง่ายเน้นการใช้งานจริงไม่ต้องตกแต่งเยอะซึ่งก็เป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นในเยอรมนีนี่แหละจนในช่วงหลังจีนเขาเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจโรงงานเนี่ยก็ปิดตัวลงไปครับและแน่นอนฮะว่าก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือมีเหล่าศิลปินครับย้ายเข้ามาเช่าพื้นที่แล้วก็ค่อยๆสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาจนกลายเป็นชุมชนศิลปะที่มีชีวิตชีวาทุกวันนี้นะครับ798เนี่ยเต็มไปด้วยแกลเลอรี่ร้านค้าคาเฟ่งานสตรีทอาร์ตรวมถึงประติมากรรมจากศิลปินเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นย่านศิลปะที่ใหญ่ที่สุดของปักกิ่งแล้วแหละจะน่าสนใจขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างใช่แล้วและนี่คือสวนรวม ร้านดังนะครับนี่ลักอินคอฟฟี่เฮทีชาจีมีครบ M Stand เฮ้ยมาทุกร้านแต่ผมชอบกาแฟ M Stand โอ้ยย่านนี้แบบดูดีมากเลยอะแล้วก็มีอะไรครับเนี่ยรางรถไฟเหรอเอาไว้แบบขนพวกของอุตสาหกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเคยโดนทิ้งร้างเลยนะครับแล้วก็มาจัดการใหม่ศิลปินต่างๆเนี่ยเข้ามาทำพื้นที่กันนี่ชื่อร้านกากาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขายอะไรอ๋อกากาเป็นร้านอาหารนะงั้นเรา M Stand ดีกว่า M Stand นี่กาแฟอร่อยดีผมจำได้มีหัวรถไฟจริงๆมันเป็นชื่อนะครับเช่นตรงเนี้ย751พอเดินอีกก็น่าจะเป็นอีกเขตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศดีอุ้ยตกกระชัยก็เรียกตรงนี้ว่า Train Street นะครับคือถนนรถไฟเนี่ยเห็นปะน่ารักแล้วก็มีอะไรเอทแอนด์คลับเป็นแบบว่าฟู้ดทรัคเอาไว้เช่ารถเหลืองซึ่งคือรถอะไรก็ไม่รู้นะฮะส่วนขวามือผมครับก็เป็นร้านเท่ๆนี่ A Station เป็นแบบหนังเหรอโหเท่อะแต่ว่าตัวเมนหลักที่เรามาเนี่ยก็คือนี่ครับ798ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีพวกงานศิลปะเริ่มเยอะแหละ So Collection Art คือโกดังอาคารที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบคนเยอรมันสร้างสมัยก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเยอรมันเข้ามามีอิทธิพลที่นี่ด้วยช่วงสงครามโลกอย่างนี้นี่เองถนนมันยาวเหมือนกันเนาะมีอะไรให้ทำเต็มเลยนี่คือสัญลักษณ์ของบุคคลที่อยากฟังเรื่องของชาวบ้านนะครับว่าไงนะเขาเมาส์อะไรกันเหรออะไรอย่างนี้น่ารักไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะแต่น่ารักดีก็มีทางเข้าซึ่งเขาให้เข้าว่าเนี่ยมันคืออะไรอะในฮอลล์เหรอเวลาผมเดินเข้ามามั่วๆเขาไม่ได้บอกว่าเข้าหรือเข้าไม่ได้เป็นที่ตีกอล์ฟอยู่เป็นช็อปขายเป่ยจริง798 Art Zone อันนี้คือพวกร้านขายของในนี้ครับก็จะมีความเท่ๆอาร์ตทั้งนั้นเลยร้านนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบอวกาศมีชุดนักบินเวลานี้เขาเอาขยะพลาสติกทุกอันนะครับแต่เอามาเรียงตามกำแพงแล้วมันกลายเป็นสวยเฉยดูแบบดูล้ำอ่ะผมถูกเชิญเข้ามาในช่องนี้คืออะไรวะเนี่ยมีอะไรเหรอในนั้นอารมณ์เหมือนแบบเป็นด้านหลังโกดังร้างอะไรอย่างนี้พึบนี่ Meet You Museum ข้างในเป็นมิวเซียมเหรอแต่ว่าข้างหน้าทางเข้าเป็นฉลามรอบนี้นะครับเป็นบาร์ขายเบอร์เกอร์ด้านข้างนี่นั่งชิว Center for Visual Study ปักกิ่ง University โอ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยสวยๆทั้งนั้นด้านซ้ายผมนะครับก็จะเป็นแกลเลอรี่เนี่ยคือเอาจริงนะคนชอบงานอาร์ตงานศิลปะตรงนี้ดีมากบรรยากาศดีชิลงานอาร์ตเยอะแล้วก็แบบคนไม่วุ่นวายนะครับฝั่งนี้เขียนชัดเจนเลยนะฮะ Asia Art Center นี่ข้างหลังมีอะไรอีกก็ไม่รู้ไอ้รถเหลืองๆนี่มันน่าขับจริงๆฮะ กิ่งไม้เหล่านี้ก็เป็นงานอาร์ตได้หรือรถหุ่นยนต์นี่ขายน้ำนะครับแล้วก็แบบเราก็สแกนเอาใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะซื้อได้เลยแล้วเขาก็เป็นรถนะหมายถึงว่าเขาจะเป็นรถไฟฟ้าที่ขับเองได้เห็นปะก็คือแบบมีเวลาขายมีกล้องนะเจ๋งดีนี่ข้างหลังก็จะเป็นพวกตึกอิฐๆนะฮะเหมือนน่าจะมีฮอลล์การแสดงด้วยผมว่ามันดูดีมากเลยอะมิวเซียมเยอะมากครับเดินไปตรงไหนก็เขียนว่ามิวเซียมมี2อย่างมิวเซียมกับอาร์ตแกลเลอรี่เยอะมากตรงนี้แล้วก็จะเป็นพวกคาเฟ่พวกร้านนั่งแล้วก็มีบาร์ด้วย
ก็มีเธียเตอร์นะไว้สำหรับดูการแสดงเขาทำดีมากจริงๆมันน่าจะถ่ายรูปสนุกด้วยมีร้านอาราบิก้าอยู่ตรงนี้อันนี้คืออะไรอ่ะหนังเหรอเอาหนังมาทำเป็นเหมือนชุดเหรอมันจริงๆก็ดูน่าขนลุกนะแต่อีกงานมุมหนึ่งก็เท่ดีเดินทะลุไปนะครับโอ้นี่คือฟิวเจอร์อยู่เขียนว่าเป็น798 คิวนี่ก็จะเป็นอาคารที่แบบเป็นอิฐแล้วก็มีทรงแบบอย่างเงี้ยสวยดีผมกำลังหาห้องน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วก็เจอแล้วห้องน้ำอย่างอาร์ตอ่ะดูนี่เป็นเหมือนท่อไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่คือห้องน้ำคนเดินออกมาเนี่ยให้ดูความสะอาดว่าสะอาดตรงนี้มี exhibition ของอนิเมะญี่ปุ่นนะฮะอะไรครับเนี่ยข้างในนี้ก็อะไรต่างๆนานาเยอะมากนะฮะใครชอบงานศิลป์มาตรงนี้เลยนะดีมากถนนดีทุกอย่างดีหมดบรรยากาศดีอีกย่านหนึ่งที่เราจะไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งวัยรุ่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันถึงแล้วนะฮะอีกย่านหนึ่งที่เรามาเจอหมาก่อนเลยดีใจเจอคนที่นี่คือหลังหยวนนะครับก็เป็น Creative Space นะครับที่หนึ่งในปักกิ่งที่แบบเขาก็จะเอาแบบว่าพวกโกดังเก่าอะไรเก่าๆคล้ายๆเมื่อกี้มาทำใหม่นะฮะแต่ว่าที่นี่เขาก็บอกว่าชอบมีเด็กวัยรุ่นมาเดินเล่นมาถ่ายรูปกันมากันที่อีกหนึ่งย่านศิลปะนะครับที่กำลังมาแรงของปักกิ่งนะครับสถานีหลังหยวนนั่นเองนะบรรยากาศที่นี่ครับจะมีความคล้ายกับศูนย์ศิลปะ798นะครับสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เคยเป็นโกดังสิ่งทอนะสร้างขึ้นราวๆทศวรรษที่1960เพื่อรองรับอุตสาหกรรมสิ่งทอของประเทศในยุคนั้นเลยนะแต่พอเวลาผ่านไปครับโรงงานเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือมีการปรับปรุงพื้นที่ใหม่แต่ยังคงโครงสร้างอาคารอุตสาหกรรมแบบเดิมเอาไว้ครับและเปลี่ยนข้างในให้กลายเป็นคาเฟ่ร้านอาหารร้านแฟชั่นแกลเลอรี่เล็กๆนะครับแถมรอบๆเนี่ยยังมีจุดถ่ายรูปเท่ๆกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยเรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งหับสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ในปักกิ่งเลยนะครับเหมาะทั้งมาเดินเล่นนั่งชิลหรือว่าจะหามุมถ่ายรูปก็ครบครับใหญ่นะเนี่ยมีเซ็นทรัลสเตชันมีรางรถไฟด้วยเหรอก็มีร้านเยอะมากนะฮะเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก็อารมณ์เดียวกันนะครับมีฟู้ดทรัคมีร้านอาหารนี่เป็นที่ร้านเปิดโอ้สวยงามจะมีร้านนี่ร้านป๊อปอินสแวกเฮ้ยเท่ในมีลุงบ๊อบอยู่ยืนในพื้นที่ข้างในนะฮะเขาก็จะทำเป็นแบบมีพวกงานแบบครีเอทีฟนี่น่ารักดีมีหมูบินเราจะมาถ่ายรูปกับส้มกล้วยแอปเปิลอย่างเงี้ยหรอ ของดีๆแน่นอนครับคุณต้องเจอป๊อปมาร์ทนะฮะคุณอยู่ที่จีนต้องเจอป๊อปมาร์ทแล้วแบบโอ้โหอันนี้ใหญ่มากเป็นร้านถ้าไปข้างในได้อีกข้างหน้าทำที่นั่งน่ารักมากที่มีคนนั่งอยู่นะอันนี้คือ Central Station ตรงกลางนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าอันนี้มันใช้จริงหรือเปล่าหรือว่ากำลังสร้างอยู่ปกติเขาจะไปถ่ายรูปกับไอ้ตรงส้มๆนั้นใช่ไหมหรือว่าต้องไปถ่ายจากข้างนอกเดินไปดูกันหมายถึงว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นสถานีรถไฟจริงๆไม่เมื่อก่อนมันเป็นคือตรงนี้มันเป็นโรงงานทอผ้าใช่ไหมไอ้พวกรางรถไฟเนี่ยมันคือที่เหมือนเขาจะขนส่งไปเฉยแต่ผมว่ารางมีอยู่แล้วแต่เขาก็มาแค่เดคอเรทมันเป็นแบบสายรถไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้มีรถไฟจะวิ่งมาจริงๆใช่มีนาฬิกาเนี่ยพ็อปเลยดูก็รู้แต่งเอาทะลุสถานีมาก็มีสถานีจริงๆนะเนี่ยที่ตรงที่ถ่ายรูปสวยนี่ไงทุกคนเห็นไหมโอ้ยเท่เลยตอนแรกถ้าไม่รู้ว่าเป็นโรงงานมาก่อนนะครับจะคิดว่าอันเนี้ยคือสไลเดอร์นะถ้าออกไปโรงงานก็นี่คือน่าจะไว้ให้แบบสไลด์ของลงมาอะไรอย่างงี้ป่ะที่นี่เขามีตั้งน้ำไว้ให้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเพทวอเตอร์แต่เป็นสถานีก็เพื่อแบบน้องหมาอยู่น้ำระหว่างทางก็จิบคนพาน้องหมามาเดินเล่นกันเต็มเลย
เหมาะกับน้องๆมากเจ้าตัวเล็กเห็นผมนะมันกำลังต้องมองผมอยู่นี่ตรงนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนแบบสเตชันนะฮะน่ารักมากคือมันมีจุดให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนี่เขามีที่เก็บอึหมาให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าพาหมามาเดินเล่นแล้วน้องหมาอึเนี่ยก็จะมีเป็นแบบถุงขยะนะครับไว้เก็บอึหมาจะรักเป็นแบบนี้เลยโอ้เนี่ยพื้นที่สาธารณะดีมากข้างหลังก็ยังมีร้านเป็นร้านเสื้อผ้าร้านอาหารเหมือนวันนี้เขามีกองถ่ายนะเขาก็มาใช้โลเคชั่นถ่ายเพื่อถ่ายโฆษณานี่ผมเดารถยนต์เพราะว่าเห็นรถยี่ห้อเดียวกันเนี่ย3-4 คันแล้วนี่มีบาร์นะฮะก็อาจจะเป็นที่แฮงเอาท์ได้ด้วยแอคชั่นบาร์แล้วก็ท้ายสวนมีเป็นร้านสวยมากคาเฟ่ที่ขึ้นไปข้างบนได้ผมไม่รู้ว่าขึ้นไปมีอะไรบ้างนะเนี่ยก็ทำเป็นที่นั่งเนี่ยเก๋มากนั่งแล้วก็วางแก้วเฉยอันนี้ร้านแบบอเมริกันมากครับเป็นร้านเบอร์เกอร์นะครับเรียบร้อยนะครับร้านที่เรากินเมื่อกี้จะบอกว่าเบอร์เกอร์เนื้ออร่อยมากแบบอร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะถ้าเกิดว่าใครมาอยากลองสั่งกินดูก็แล้วแต่ลองดูได้เลยนะอร่อยจริงแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาน่าจะมีมาร์เก็ตนะฮะโอเคอยู่ว่าเป็นสเตชันมาร์เก็ตนะครับก็น่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรด้วยนะดูยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรนี่ตรงนี้ก็มีร้านอาหารอีกสไตล์แบบแซนด์วิชบรันช์นะครับอาหารแบบฝรั่งก็มีนี่ร้านนี้ก็มีเบอร์เกอร์นะสเต็กจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ที่ไปมาทั้งวันนะครับเราก็จะเป็นป๊อปแลนด์นะฮะเป็นย่านอาร์ตว่าตรงนี้ก็แล้วแต่คนน้อยมากเลยแถมอากาศจริงๆมันดีมากน่าเดินมากนะครับแต่ผมงงตรงคนน้อยนี่แหละก็เลยไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ไปอยู่แถวตรงนั้นหมดหรือเปล่าโซนแบบพวกแลนด์มาร์กอย่างเงี้ยแบบราชวังต้องห้ามอะไรเงี้ยจัตุรัสเทียนนั่นเหมือนเลยกะว่าจะลองแวะไปดูสักจุดหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นว่าคนไปตรงไหนกันแน่โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะสวนสาธารณะเหรอทำไมมันเท่ขนาดนี้การออกแบบมันเท่มากเฮ้ยเป็นสไลเดอร์เด้อแต่ไม่ให้เข้านะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโอ้ข้างในมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบสนามเด็กเล่นนะฮะมีที่เดินสไลเดอร์ตรงนั้นก็น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะต้องเข้าทางเข้าของเขาแน่เลยแต่ไม่เห็นมีใครเข้าไปเล่นเลยแต่ยังไม่เปิดไม่รู้เหมือนกันน่าจะปิดแหละดูทรงแล้วตอนแรกคิดว่าจะแวะเป็นเทียนอันเหมือนเล่นๆแต่โอ้โหดูแมปเมื่อกี้รถติดมากเหมือนคนน่าจะไปแถวนั้นเยอะดูทรงแล้วก็เลยว่ากลับไปแถวโรงแรมกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูตรงนั้นว่าแบบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานเราพาไปย่านแถวโรงแรมเราเนี่ยกลางคืนใช่ไหมเราไปดูตอนมันมีแสงกันมาดีกว่า กลับมาแล้วครับไถผู้หลีไม่ใช่ไถลี่กูก็เป็นโซนช้อปปิ้งตอนกลางวันก็บรรยากาศดีเหมือนกันดูแบบน่าเดินดูสวยงามเข้าไปข้างในก็เป็นถนนช้อปปิ้งแล้วนะฮะตรงนี้คนเยอะจริงมันมีทางเดินด้านบนอยู่นะฮะเราอาจจะขึ้นไปเผื่อแบบว่าเห็นวิวสวยแล้วก็ตรงนี้มีเฮทีฮะแต่เป็นเฮทีแบล็คตอนแรกก็งงว่าทำไมมันต้องแบล็คเหมือนเขาบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบพรีเมียมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรีเมียมยังไงนะฮะขึ้นมาชั้น3นะครับของห้างมันจะมีเนี่ยประตูออกไปทางเชื่อมนะซึ่งทางเชื่อมนี่แหละจะทำให้เห็นวิวที่สวยงามได้และเปิดประตูออกไปแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิวใสวิวใสอยู่นี่ว้าวเป็นไงทุกคนมูดดีไหมมูดดีโอ้นี่แบบว่าเป็นฟิลแบบอารมณ์แบบบาร์เล็กๆฮะมีแก้วสปริงพาติโอนะครับสวยงามแต่ว่าต้องเย็นกว่านี้หน่อยตอนนี้ร้อนไปหน่อยที่เห็นตรงกลางนะครับนี่คือช็อปหลุยส์วิตตองนะครับเป็นอันเดียวเลยที่อยู่ตรงกลางแต่ว่ายิ่งใหญ่สุดของจริงแต่ข้างๆก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะตึก Apple นี่คือแบบเบิ่มมีร้านนี่ครับ Forno by Bottega นี่ฮะแล้วคนพวกนี้ก็อยากจะกินเฮทีอัน
แต่ร้านอยู่ไหนนะ แต่รู้แค่ว่าสแกนสั่งตรงนี้ได้ที่ผมบอกให้ทุกคนลงใต้ดินไม่มีใครเชื่อผมลองลงดูก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมมันก็คือตรงนี้นี่เองมีชั้นใต้ดินอีกนะเนี่ยแล้วก็มีช็อปไอทีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยชาหมุนแต่อร่อย แค่กินเททีก็ต้องถ่ายวิดีโอ อะไรเนาะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมของเราแล้วนะฮะนี่คือปักกิ่งนะครับต้องบอกว่าปักกิ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่แบบต้องไปพวกมรดกโลกนะครับโบราณสถานหรือว่าแลนด์มาร์กอย่างเดียวครับที่ปักกิ่งยังมีย่านเท่ๆคูลๆแบบเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะฮะแล้วก็น่าเที่ยวหลายที่ด้วยนะครับโดยเฉพาะบางที่เราไปเนี่ยยังใหม่อยู่อย่างป๊อปแลนด์ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าใหม่มากเขายังสร้างเสร็จไม่หมดนะครับแต่ผมว่าถ้าเสร็จหมดเนี่ยน่ารักเลยฮะและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับหลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยครับเราจะเดินทางกลับโรงแรมนะฮะเพื่อเช็คเอาท์กันและย้ายเมืองไปชิงเต่ากันนะครับซึ่งเราสามารถนั่งรถไฟนะจากปักกิ่งไปลงที่ชิงเต่าได้เลยใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่านะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีสวัสดีจากสถานีรถไฟปักกิ่งนะครับเรากำลังจะเดินทางไปยังเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งเบียร์ของจีนและเป็นเมืองที่มีฟิลแบบยุโรปนะที่นั่นก็คือชิงเต่านั่นเองนะเดี๋ยวเราจะนั่งไฟความเร็วสูงนะครับจากปักกิ่งไปกันอ่ะนี่ก็เป็นระหว่างรอรถคือเรานั่งรถช่วงประมาณแบบทุ่มเกือบ2 ทุ่มอ่ะไปถึงกลางคืนนะแล้วค่อยเที่ยวพรุ่งนี้ทีเดียวนะก็นั่นแหละจะได้ไปนอนนู่นเลยตื่นเช้าจะได้เที่ยวปึ้งจบเวลาขึ้นแล้วเบยจิงหนานชิงเต่าเบยรอบนี้จองเฟิร์สคลาสอะไรอ่ะวิ่งทำไมอ่ะถึงแล้วใช่ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับจากนี้ไปถึงที่นู่นน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงกว่านี่บนรถไฟเขาก็จะมีน้ำร้อนใช่นั่งนานๆมันก็หิวน้ำร้อนเท่านั้นถึงแล้วนะครับชิงเต่าตอน5 ทุ่มคือจริงๆอ่ะผมจองโรงแรมไว้ตรงสายรถไฟชิงเต่าเลยแต่ว่าเป็นชิงเต่าปกติซึ่งอันนี้มันมาตรงชิงเต่าเบยชิงเต่าเบยก็คือชิงเต่าเนื้อแล้วเดี๋ยวนั่งรถต่อไปที่โรงแรมอีกทีนึงเจ้าเก่าผมชอบนอนโรงแรมเชนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันราคาไม่แพงแล้วมันดีนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันจะโอเคเพราะจากที่ลองนอนมาหลายเมืองก็เลยชอบเลือกอันนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะเจอกันตอนเช้าบายบายอรุณสวัสดิ์ยามเช้าจากเมืองชิงเต่าประเทศจีนนะฮะนี่ตึกแรกก็ยุโรปแล้วนี่คือสถานีรถไฟกลางนะครับก็เรานอนแถวนี้เลยตั้งใจมากต้องเกรงได้ลมเย็นดีนะอากาศที่นี่ค่อนข้างดีแดดออกนะครับแล้วก็มีลมเย็นไม่ร้อนมากนะครับประมาณพวกเขาจะต่อให้เราไหมเนี่ย
ประมาณแบบ20ต้นๆ มาทำความรู้จักกับเมืองชิงเต่ากันหน่อยดีกว่านะครับชิงเต่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของมณฑลซานตงนะและมักถูกยกให้เป็นหนึ่งในเมืองที่สวยที่สุดของจีนนะครับจุดที่ทำให้เมืองนี้โดดเด่นมากครับคือนี่ฮะทุกคนบรรยากาศที่ดูเป็นยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมในเมืองหรือว่าตามสถานที่สำคัญต่างๆซึ่งความเป็นยุโรปที่นี่ครับมันมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อยู่เบื้องหลังนะย้อนกลับไปครับเมื่อก่อนนู่นเลยฮะชิงเต่าเคยมีชื่อว่าเจียวอ้าวซึ่งตอนนั้นครับเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงธรรมดาฮะจนถึงช่วงประมาณปลายศตวรรษที่ 19 มีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เมืองนี้เปลี่ยนไปครั้งใหญ่ครับนั่นคือเมื่อปี 1897 มีมิชชันนารีชาวเยอรมันนะครับถูกสังหารในมณฑลซานตงครับเหตุการณ์นี้แหละฮะกลายเป็นข้ออ้างที่เยอรมนีครับใช้กดดันจีนจนจีนเนี่ยต้องยอมให้เยอรมนีเช่าพื้นที่ชิงเต่าในปีถัดมาซึ่งพื้นที่นี้ครับถูกเรียกว่าเขตเช่าอ่าวเจียวโจวนะครับหลังจากนั้นครับชาวเยอรมันเนี่ยก็เริ่มสร้างเมืองขึ้นทั้งการวางผังเมืองแบบยุโรปรวมถึงสร้างอาคารสาธารณะโบสถ์แล้วก็ท่าเรือแต่ชาวเยอรมันครับอยู่ที่นี่ได้เพียง16 ปีเท่านั้นเพราะเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่1ขึ้นครับญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายตรงข้ามได้เข้ามาโจมตีชิงเต่าในปี 1914 ผลคือเยอรมนีพ่ายแพ้ครับและต้องถอนตัวออกจากเมืองไปและแม้วันนี้นะครับชาวเยอรมันเนี่ยจะไม่เหลืออยู่แล้วนะครับแต่ร่องรอยความเป็นยุโรปโดยเฉพาะสถาปัตยกรรมนะครับยังคงชัดเจนมากๆฮะและกลายเป็นเอกลักษณ์ของชิงเต่าไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ครับผมเลยจะพาทุกคนไปดูด้วยตาตัวเองครับว่าชิงเต่าเมืองนี้จะเหมือนยุโรปจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าจริงๆเมืองนี้ก็เป็นไวรัลในจีนอยู่นะครับเพราะว่าแบบวัยรุ่นนะชนจีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มชอบมาเที่ยวที่นี่กันเพราะว่าที่นี่จริงๆแล้วมีสถาปัตยกรรมหลายที่ครับที่มีความแบบยุโรปเมืองนี้หลายๆคนถ้าพูดถึงชิงเต่าทุกคนนึกถึงอะไรฮะเบียร์ใช่ไหมครับเครื่องดื่มยอดข้าวครับและแน่นอนครับว่าเบียร์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเยอรมันอยู่แล้วเพราะเยอรมันเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศแห่งเบียร์ครับเพราะเขามาอยู่ที่นี่เขาก็เลยแบบมีการก่อตั้งโรงเบียร์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นแบบเบียร์ที่โด่งดังอีกที่หนึ่งของประเทศจีนนะฮะนั่นแหละก็เลยเป็นที่มานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเมืองท่านะฮะที่อยู่ติดริมทะเลแล้วก็จากอดีตหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยก็กลายเป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบตากอากาศคนก็มาเที่ยวกันมาอาศัยอยู่อะไรกันมากมายเราจะไปถนนซิลเวอร์ฟิตนะครับใกล้โรงแรมเลยเป็นแบบถนนที่มีร้านค้าอะไรต่างๆนานาแต่ว่าก็จะมีสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากเยอรมันนะอยู่แถวนั้นด้วยแล้วผมกำลังงงอยู่ว่าข้างหน้าเข็นกระเป๋าอ๋อน่าจะเพิ่งนั่งรถไฟมาถึงแน่เลยถ้าดูจากกระเป๋านี่น่าจะมาเที่ยวนะเดาเอาเยอะเลยอ่ะคนมากันเยอะเลยถึงแล้วนะครับป้ายฮัลโหลเขียนว่า Silver Fish Street นี่ความปลอดภัยสูงฮะมีกล้องทุกที่ถูกจับตามองตลอดเวลาที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือแอลกอฮอล์นะฮะเขาขายเป็นขวดเป็นแท็บอย่างนี้แหละอยู่ตามถนนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทัวร์ตลาดปลาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ตลาดปลาไม่ใช่ตลาดปลาค่ะมันชื่ออะไรมั่วซั่วพูดไปเรื่อยมันฟิตแต่ว่ามันไม่ใช่ตลาดปลาถนนสถานที่แรกที่เรามานะครับนี่คือ Silver Fish Street นะครับหรือว่าตรอกปลาเงินก็เป็นตรอกเก่าแก่ครับที่ถูกพัฒนาให้เป็นย่านวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์นะคือสมัยก่อนเนี่ยคนย่านนี้ครับเคยเป็นที่พักอาศัยในยุคอาณานิคมนะฮะโดยชื่อตรอกปลาเงินเนี่ยมาจากปลาเงินที่เคยมีอยู่มากในทะเลชิงเต่าแต่พอเวลาผ่านไปครับพื้นที่นี้ก็เริ่มเสื่อมโทรมครับจนกลายเป็นชุมชนแออัดครับแต่แล้วครับเวลาผ่านไปปี 2021 มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ครับทำให้ที่นี่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและยังคงสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมเอาไว้นะทุกวันนี้ครับที่นี่ก็เต็มไปด้วยคาเฟ่ร้านอาหารร้านค้าเก๋ๆเป็นจุดผสมผสานความเก่าและความใหม่ได้อย่างลงตัวกลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คยอดนิยมของชิงเต่าด้วยนะมีร้านเสื้อผ้านะครับมีเป็นแบบร้านวินเทจและมีคอกี้เดินผ่านแบบไม่มีสายจูงบายไม่สนใจเราเนี่ยไปกับเจ้าของร้านเสื้อผ้าเขาเก๋นะมีหลายร้านแล้วบางร้านก็น่ารักแล้วก็วัยรุ่นที่นี่แต่งตัวเฟี้ยวฟ้าวมาก
อะไรเนี่ย Island Pop Up ของโคโคนัทวอเตอร์น้ำมะพร้าวคือเขาขายน้ำมะพร้าวโดยเฉพาะเลยเหรอ ชอบร้านนี้แต่งมาแบบทำเป็นกระจกใสอะแต่ว่าแปะโปสเตอร์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เฮ้ยเห็นซอแมนเดนจีร้านเราต้องกินกาแฟครับร้านนี้นี่มีสาขาเยอะมากนะครับในจีนแมนเนอร์คอฟฟี่ อะไรอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจุ๊บอะไรอ่ะพี่เชฟคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาล โอเค เอาไป โอเค เอาไป อันนี้ครับคือ Silver Fish Yacht เข้าไปดูกันโอ้ข้างในสวยมาก เป็นแบบเหมือนเอาโครงสร้างเก่านะครับ มาทำเป็นว่าร้านขายของต่างๆแต่ร้านทุกร้านก็คือเป็นร้านแบบดีๆหมดเลยอะฟูแลนด์ มีเป็นขนมปังแล้วก็มีครีมอยู่ข้างใน อันไหนนะ ซื้อดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ เราได้ของกินมาแล้วฮะนี่ฮะมันคืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยแป้งนุ่มมากแล้วมีครีมข้างในอร่อยไปลองซื้อมากินนะปูแลนด์ฮะนะ ทุกวันเลยหันไปฝั่งนี้หันไป ทำทำไมทำอ๋อ คืออะไรถือแก้วแล้วก็ถ่ายรูปเหรอ่ะ ถ่ายไปด้วย อ๋อ แล้วแก้วก็ควิก ว่ามันรักการไปไง ไม่ อ่ะ อีบนเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอก แล้วเมื่อวานก็เป็นกาแฟ ข้างหน้าเรากำลังเข้าสู่โซนโบสถ์ฮะ ก็คือบ้านตรงเนี้ยก็จะมีแบบรูปทรงแบบยุโรปนะฮะ ที่ผมงงสุดคือถนนมันปิดแล้วก็อะไรเนี่ย มอไซค์จอดเต็มไปหมดเลยเฮ้ยสวยนะเนี่ย เอาจริงเหมือนเมืองมอกอัพอะแต่ว่าเป็นเมืองจริง ว้าว นี่ฮะข้างในตรงกลางคนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่มีเหมือนหอสีแดงที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะ ร้านเยอะมาก แล้วคนก็ไปเดินถ่ายรูปกันตรงนี้เนี่ยสวย โอเคครับตรงนี้ก็คือโซนของโบสถ์เซนต์ไมเคิลนะฮะที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็ออกแบบโดยสถาปนิกชาวเยอรมันนะเพราะฉะนั้นแถวนี้มันก็จะมีความเป็นเยอรมันอยู่นะฮะแล้วก็เราสามารถเดินเล่นรอบๆนี้ได้เพราะว่าทรงบ้านเรือนรอบๆเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาแบบสไตล์ยุโรปนะครับแบบเยอรมันนี่แหละแต่ว่าคุณมาก็จะรู้ว่านี่คือเมืองจีนอยู่ดีแต่ว่ามันสวยดีนะแล้วก็แบบบรรยากาศดีด้วยวันนี้อากาศก็ดีฮะเราเดินไปดูข้างบนกันดีกว่าอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับที่เมืองชิงเต่าเนี่ยเขาจะชอบมีร้านที่แบบเป็นหัวแท็บแบบนี้ให้เรามากดสั่งได้เครื่องดื่มเนี่ยแล้วก็ใส่ไฟโหอลังการเกินแต่ไม่รู้มันคืออะไรเลยนะเดี๋ยวขออ่านก่อนเขาจะเอานี่จิ้มเข้าไปฮะจิ้มเสร็จหมุนอ๋อใส่ขวดเลยเหรอว้าวอ๋อเขาก็จะเต็มขวดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปนะครับมีให้เลือกเยอะมากเยอะจนแบบบ้าบอผมรู้สึกเหมือนได้น้ำแก๊กฮวยมาถ้วยหนึ่งนะครับนี่เขียนเป็นชื่อเมืองคิงเต่ามาโอ้น่ะปกใส่มือเฉยของมันอัดมานี่อย่านะอย่าพุ่งนะ
รสชาติของความโลคอลเยี่ยมไปเลยฮะมันจะไม่เหมือนมันสัมผัสได้ว่ามันมีความโลคอลจริงๆอ่ะมันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะไม่แบบรสชาติไม่ค่อยคอมเมอร์เชียลเท่าไหร่ยอดเยี่ยมครับไปขวดเมื่อกี้นะครับราคา20หยวนนะตีเป็นเงินไทยก็100เดียวนะฮะได้มาขวดหนึ่งได้ความโลคอลมานี่เดินมาถึงข้างบนแล้วนะผมมาถ่ายเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเพิ่งสังเกตว่าพื้นก็คือเป็นอิฐมาเรียงแบบยุโรปเลยนะเพราะว่าถ้าเราไปยุโรปตามเมืองเก่าอ่ะเราจะเห็นพื้นแบบเนี้ยตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มป่ำไม่ค่อยเรียบถึงแล้วนะครับโบสถ์เซนต์ไมเคิลถ้าจะเข้าโบสถ์นะครับมีค่าเข้า10หยวนนะครับต่อคนก็คิดว่าสแกนจ่ายได้ตามปกติเดี๋ยวรอคนอื่นมาก่อน อีกหนึ่งร่องรอยของชาวเยอรมันนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ครับนี่คือมหาวิหารเซนต์ไมเคิลครับโบสถ์นี้ครับสร้างขึ้นโดยมิชชันนารีชาวเยอรมันในช่วงทศวรรษที่ 1930 นะจุดเด่นคือหอคอยคู่สูง 60 เมตรมีสถาปัตยกรรมแบบนีโอโรมาเนสครับและเป็นสไตล์ที่ชาวเยอรมันเนี่ยครับนิยมในยุคนั้นนั่นเองนะส่วนวัสดุการก่อสร้างหลายอย่างครับยังนำเข้ามาจากเยอรมนีโดยตรงด้วยจนต่อมาครับในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมนะฮะโบสถ์ถูกทำลายและถูกทิ้งร้างไปพักใหญ่เลยจนกระทั่งในปี 1981 ทางการเนี่ยก็ได้เข้ามาซ่อมแซมและฟื้นฟูให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมทุกวันนี้ครับโบสถ์นี้ก็ยังใช้ประกอบพิธีทางศาสนาอยู่นะพร้อมกับเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมไปพร้อมกันด้วยไปดูในโบสถ์กันนะฮะจะได้ดูว่าแบบสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่ชาวเยอรมันเนี่ยมานะครับออกแบบสร้างไว้เนี่ยข้างในมันจะแบบเหมือนยุโรปเลยไหมพอผสมวัฒนธรรมความเป็นจีนเข้าไปมันจะเป็นยังไงอ้าวสวยนะเนี่ยนี่เป็นห้องสารภาพบาปนะเขาก็ตั้งตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนเอาไว้โชว์แล้วแหละเดี๋ยวเราจะเดินไปท่าเรือจ้านเฉียวนะฮะแต่ก็ระหว่างทางจะเดินไปเนี่ยมันจะผ่านถนนเหมือนถนนคนเดินนะฮะชื่อว่าซงชานโรดซึ่งอันนี้มันจะมีเป็นฟู้ดทรัคครับเขาปิดถนนนะไม่ให้รถเข้ามาแต่คิดว่าตอนนี้ไม่มีคนเดินหรอกมันน่าจะมาเดินกันเย็นๆมากกว่าดูทรงแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนนี้กลางวันแล้วแบบแดดแรงพอสมควรนะฮะโอ้แต่เมืองรอบๆตรงนี้ก็น่ารักอันนี้เขาให้ดูนะว่าย่านเนี้ยตอนก่อนจะรีโนเวทกับหลังรีโนเวทที่เขาเนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนก็คืออาคารเนี่ยเป็นโครงสร้างคล้ายๆเดิมเลยนะครับปรับเปลี่ยนตรงที่หลังคาพวกอะไรเงี้ยทำใหม่นะฮะมันก็เลยออกมาสวยงามแบบนี้โอเคครับใกล้ถึงแล้วนะฮะข้างหน้าก็สนับสนุนโดยแบรนด์โลคอลของที่นี่โอ้เขาก็ทำเป็นแบบโซนให้เดินเล่นจริงๆมันน่าจะสวยตอนเย็นๆมืดๆนะตอนนี้เราอยู่กลางวันมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงศาลาที่อยู่ตรงกลางน้ำเลยนู่นนะโอ้ยนี่รถม้ามีถังเบียร์แบบนี้เหมือนที่เยอรมันเลยฮะที่ผมไปมิวนิกในช่วงเทศกาลเบียร์โอ้ยตรงริมตรงนี้รู้เลยว่าตอนเย็นน่าจะฟีลดีมากเพราะว่าฟู้ดทรัคเต็มไปหมดเลยนะฮะเฮ้ยนี่ทุกคนยืนกดเบียร์คือมันจะเป็นเครื่องอะครับแล้วเราก็สแกนใช่ป่ะเอาแก้วมาแล้วทุกคนก็กดใส่เจ๋งอะนี่ครับเขาจะมาหยิบแก้วตรงนี้ครับพอหยิบเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เอาแก้วเนี่ยไปกดตรงเครื่องได้เลยไม่ต้องมีพนักงานสักคนเดียวนะฮะแล้วคนเมืองนี้คือกินเบียร์กันตั้งแต่เหมือนคนเยอรมันอะฟิลไลท์เยอรมันเลยแบบอารมณ์เดียวกันนะกินกันตั้งแต่แบบเที่ยงบ่ายๆฮะแต่ทุกคนก็เดินไปกดเบียร์ใช่ไหมกดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปนั่งอยู่ตามเนี่ยริมทะเลโอ้ยริมทะเลสวยมาก
ถ้าพูดถึงปักกิ่งครับหลายคนต้องนึกถึงพระราชวังต้องห้ามใช่ไหมครับแต่ถ้ามาชิงเต่าต้องนึกถึงที่นี่ครับนี่คือท่าเรือจั่นเฉียวนะครับซึ่งเป็นท่าเรือท่าแรกนะครับของเมืองเลยนะฮะที่นี่ครับถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปี 1892 เพื่อใช้เป็นท่าเรือของกองทัพจีนจนเมื่อชาวเยอรมันนะครับเข้ามายึดครองเนี่ยก็ได้สร้างใหม่ฮะจนเปลี่ยนให้เป็นท่าเรือเชิงพาณิชย์สำหรับขนส่งสินค้าต่อมาครับในปี 1931 ก็ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เกิดขึ้นและได้สร้างศาลาหุยหลานนะฮะขึ้นที่ปลายสุดของท่าเรือเป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมนะครับที่สถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณเลยนะซึ่งหลังจากสร้างเสร็จครับศาลานี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองชิงเต่าไปเลยจนถูกเอาไปใช้เป็นโลโก้ของเครื่องดื่มชื่อดังระดับโลกนะครับและสถานที่ต่อไปที่เราจะไปจะเกี่ยวข้องกับแบรนด์นี้พอดีไปดูกันโอ้ยตรงนี้วิวโหดจริงสวยจัดศาลาตรงปลายสุดนั่นนะฮะก็คือสัญลักษณ์ของแบรนด์เบียร์ชิงเต่านะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าสำคัญของเมืองนี้นะฮะเป็นทะเลที่รู้สึกไม่เหนียวตัวนะครับรู้สึกแบบลมเย็นๆเรากำลังเดินไปตรงศาลานะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเดินมาเที่ยวกันเยอะมากคนจีนมาเที่ยวเยอะมากฮะผมเจอรถซุปเปอร์คาร์อยู่ในน้ำ ไม่ใช่อะไรครับเนี่ยถึงแล้วศาลาปลายทางเป็นศาลาที่แบบรู้ก็รู้นะครับว่าอยู่เมืองจีนแล้วก็ดูมีความเก่าแก่แต่ว่าคนมารวมอยู่ตรงนี้เยอะมากมาดูน้ำทะเลชิงเต่ากันนะฮะทำเป็นเล่นน้ำใสมากอันเนี่ยปะเนี่ยครับน้ำใสเลยอ่ะว้าวส่วนมุมนี้ครับก็จะมีกิจกรรมทางน้ำนะครับเป็นแบบไอ้พวกแบบไอ้เหมือนไอรอนแมนแบบเจ็ตสกีแล้วก็มีแลมโบน้ำ แลมโบน้ำนี่งงสุดแล้วตึกรอบๆก็สวยทันสมัยแต่ว่าถ้ามองไปฝั่งขวาก็จะเห็นศิลปะสไตล์ยุโรปนะครับก็จะมีความเยอรมันผสมอยู่อย่างที่ผมบอกอะแม้แต่วิธีการใช้ชีวิตอะแบบทุกคนกดเบียร์ดื่มมาตั้งแต่บ่ายอะนี่ก็ทำฝาท่อด้วยครับเหมือนแบบญี่ปุ่นนะแล้วก็เป็นรูปเสือถือแก้วเบียร์ก็คือเรานั่งรถเมโทรนะครับมาลงสถานีหนึ่งก็แถวนี้จะเป็นใกล้กับเบียร์มิวเซียมนะครับซึ่งเป็นเบียร์ที่เป็นชื่อเดียวกับชื่อเมืองนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองนี้ด้วยนะเนี่ยข้างหน้าก็จะมีเหมือนร้านเมื่อกี้เลยทุกคนเห็นไหมคือแบบเป็นตู้อ่ะแล้วก็มีหัวแถบแบบเยอะมากขายกันข้างทางเป็นเรื่องปกติของเมืองนี้นะฮะแล้วเราก็มาถึงแล้วครับพวกราคาเขาทำเป็นเหมือนกระป๋องเบียร์ยักษ์อะวางอยู่เรียงเต็มไปหมดเลยตึกมีความแบบอิดๆนะฮะแล้วก็รอบๆตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามีร้านนั่งมีความแบบโลคอลเต็มไปหมดและแน่นอนฮะทุกร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมดเลยทุกคนรู้ไหมครับว่าหนึ่งในเบียร์ที่ชื่อดังที่สุดของจีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเมืองนี้ครับนั่นคือเบียร์ชิงเต่านะฮะแบรนด์นี้ก็ต้องบอกว่ามีประวัติยาวนานครับ120 ปีและถึงแม้จะเป็นเบียร์จีนนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนจีนนะฮะเพราะว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยชาวเยอรมันแล้วก็ชาวอังกฤษนะครับที่มาอยู่ที่ชิงเต่าเนี่ยเป็นคนร่วมกันก่อตั้งโรงเบียร์ขึ้นในปี 1903 เพราะพวกเขาครับคิดถึงรสชาติของเบียร์บ้านเกิดนั่นแหละและต่อมาครับพอเกิดสงครามโลกครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโรงเบียร์นี้ก็ถูกเปลี่ยนมือไปเป็นของญี่ปุ่นอยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมาเป็นของรัฐบาลจีนในที่สุดครับซึ่งในเมืองชิงเต่านะครับเขามีมิวเซียมของเบียร์ชิงเต่าโดยเฉพาะถูกดัดแปลงมาจากโรงเบียร์เก่าของแบรนด์นี่แหละตึกยังคงสถาปัตยกรรมสไตล์เยอรมันเอาไว้เหมือนเดิมนะครับด้านในเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ส่วนพาร์ท A เนี่ยจะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของแบรนด์พาร์ท B ครับโชว์กระบวนการผลิตและมีเบียร์ให้ชิมด้วยนะครับซึ่งเราไปดูกันนะครับว่าประวัติศาสตร์สินค้าสำคัญของเมืองนี้เป็นยังไงถึงทางเข้าแล้วนะตอนนี้เราจะเข้าได้ทั้งหมด A กับ B นะฮะนี่ก็จะเป็นทางเข้า Entrance of Part A ทะลุมาข้างหลังเหมือนเรามาอยู่อีกประเทศหนึ่งเลยนะฮะนี่คือข้างในนะครับเราจะต้องไปพาร์ท A ซึ่งพาร์ท A คือในนี้ปะใช่เดินเข้าไปเลยต้องใช้ QR code นะถึงแล้วครับข้างในก็แน่นอนนะนี่ก็จะเป็นประวัตินะครับแบบที่มิวเซียมอื่นๆมีกัน1903นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องดื่มของเมืองนี้นี่คือขวดในยุคแรกนะจริงๆก็จะมีความคล้ายๆขวดในปัจจุบันนะครับมันต่างกันตรงที่ฉลากมันดูโบราณกันนั่นเองแต่ขวดเนี่ยเขาก็ใช้อย่างนี้มาตั้งนานนะครับมันน่าจะกันพวกแสงพวกอะไรเข้าไปทำให้มันเสียรสชาติด้วยสีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นให้ดูแอดนะครับโฆษณาในสมัยก่อน
เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นบาร์เรลหรือว่าแบบถังที่แบบเปิดเฉลิมฉลองชิงเต่า International Beer Festival คือที่เมืองชิงเต่าเนี่ยครับเขามีเทศกาลเบียร์นะครับเหมือนที่เยอรมันเลยคือถ้าอย่างเยอรมันเนี่ยเราก็จะรู้จักในฐานะของงานที่มีชื่อว่า Oktoberfest นะครับที่ชิงเต่าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าช่วงเรามาเนี่ยคือกันยาใช่ไหมแบบช่วงปลายและช่วงกลางๆคือเขาจะมีประมาณเดือนที่แล้วนะฮะประมาณสิงหาจนถึงต้นกันยาอะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ผิดนะเขาจะมีเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าใหญ่สุดในเอเชียจัดเหมือนกันกำลังสงสัยว่าน้องเขาอะเป็นตัวละครเหมือนให้เล่นเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องปะมานั่งแบบโบราณอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่อ่านหนังสือจบแล้วนะครับโซน A ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะครับเราจะได้เห็นแบบแพคเกจจิ้งปีที่ก่อตั้งนะครับแล้วก็เรื่องราวที่เป็นสตอรี่ทั้งหมดนะฮะแต่ต่อไปเขาได้ไปโซน B ซึ่ง B ผมว่าน่าจะเป็นส่วนของโปรดักชันอันนี้เดานะเดาปกติก็คือประวัติศาสตร์เสร็จก็จะดูกระบวนการผลิตนะครับเขาต้องมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างครับอันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งถูกต้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโปรดักชันในการผลิตนะครับเป็นเครื่องจักรต่างๆที่เขาให้ดูนะว่าโหนี่คือถ้าจะเป็นหม้อต้มปะโอบิลเฮาส์ในสมัยก่อนแต่ก็ดูล้ำสมัยมากนะนี่เขาทำแบบจำลองให้ดูเลยว่าเวลาแบบต้มข้างในใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงดูขนาดนะฮะโอ้โหนี่แบบใหญ่มากทันสมัยเนี่ยมีการใส่น้ำเข้าไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนี่ครับ Brewing Lab นะครับก็เป็น lab ของพวกเขาห้องนี้เป็น raw material นะครับพวกวัตถุดิบนะครับเขาก็จะมีเนี่ยบาเล่ใช่ไหมมียีสต์มีวอเตอร์นะครับน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท็อปคือจริงๆในนี้นี่คือความรู้ล้วนๆเลยนะครับมันจะคล้ายๆกับของที่เนเธอร์แลนด์ผมเคยไปตรงนั้นก็จะมีเบียร์อีกยี่ห้อหนึ่งครับเป็นมิวเซียมเหมือนกันแล้วก็มีกระบวนการผลิตแบบนี้เหมือนกันมีโซน VIP นะครับอันนี้ต้องสแกน QR แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันแต่น่าจะมีอะไรให้ดื่มแล้วจบด้วยการมีเกมให้เล่นเกมอะไรให้จับผิดเหรอห้องนี้ได้กลิ่นแบบชัดเจนเลยคือน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำจริงๆนะแม่คนนี้นั่งคิดคนนี้คาแรคเตอร์คือนั่งคิดอะไรเหรอ เขาจูถามว่านั่งทำอะไร เกมฮะเกมอ๋อโอเคก็คือเป็นน่ารักคำถามมากมายความหมายน่ารักนะคะเดี๋ยวตามสเต็ปแล้วก็เห็นกระบวนการทั้งหมดใช่ไหมครับเขาจะจบด้วยการให้กินเราก็จะรู้สึกว่าโอ้กว่าจะมาเป็นเครื่องดื่มได้แล้วก็อร่อยอะไรเงี้ยนี่ตามสเต็ปมีนมให้ด้วย เป็นถั่วแล้วก็น้ำผึ้ง มีกับแก้ม กับแก้ม ดีว่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับนี่คือชิงเต่า International ที่เขาฉายอยู่นะครับคือเทศกาลเบียร์มันก็คนละฟิลกับที่เยอรมันนะแต่ก็ดูน่าสนุกดีทุกคนมันคือไอติมเบียร์เด้อหรือว่าแค่เป็นรูปร่างเป็นเบียร์
โซนเมื่อกี้มันคือแบบดั้งเดิมที่เขาใช้กันมาซึ่งจริงๆปกติไปโรงเบียร์ที่ยุโรปเนี่ยก็จะเป็นฟิลนั้นแต่เนี้ยคือเทคโนโลยีสมัยใหม่นะจะเป็นเงินอย่างนี้มันจะไม่ดูคลาสสิกเท่านั้นแล้วแต่คิดว่าอาจจะสะดวกกว่าในการผลิตอันนี้เป็น Drunken House นะครับอะไรครับเนี่ยโอ้มีไอติมอย่าบอกไอติมเบียร์นะบ้าบอนี่ยังไงล่ะขายเป็นอย่างนี้หลังจากให้เราชิมเสร็จเราก็จะรู้สึกว่าอร่อยจังอยากซื้อแบบ33 หยวน กลับบ้านแล้วผมว่าแล้วกลับลงมาข้างล่างต้องเป็นโรงเบียร์และแน่นอนทุกคนเรายังเหลืออีกไอเทมหนึ่งมั้งถ้าไม่มั่นใจอันนี้ปะอีกแก้วไปอย่างที่เราบอกไปนะฮะจบด้วยลานเบียร์จริงๆรอบๆเนี่ยเป็นลานเบียร์หมดเลยฮะทุกคนนั่งชิลกันมีของกินขายมีเครื่องดื่มขายนะนี่ฮะก็ใครสนใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะที่นี่ก็มีทั้งขั้นตอนทั้งประวัติศาสตร์ให้ดูนะครับและแน่นอนว่านี่ก็คือเครื่องดื่มที่เรียกได้ว่าเป็นชื่อเสียงให้กับเมืองนี้แล้วกันเอาเป็นว่าแวะมาดูกันนะครับเสียงเปรี้ยนิดนึงเพราะว่าแบบมันมีให้เทส2ตัวสรุปแบบคือปัดนะครับมันจะได้ทั้งหมด2ตัวแรกคือเป็นตัวออริจินอลอีกตัวนึงจะเป็นแบบเหมือนเคียวซึ่งมันจะมีหลายอันแล้วแต่ว่าเขาจะเอาอันไหนเสิร์ฟให้เราแล้วจบด้วยการขายนะฮะถ้าใครชอบดื่มก็ดื่มต่อไปเลยถ้าใครไม่ชอบแบบชิมเป็นวิธีชิมเป็นแบบเอาเป็นความรู้แบบเราเนี่ยฮะก็ดื่มเสร็จแล้วเดินออกมาได้เลยตอนนี้ครับมาถนนหลงเจียงนะฮะก็เป็นถนนแบบที่มีสตรีทอาร์ตแบบมีอะไรสวยๆให้ถ่ายตอนนี้อยู่แบบริมกำแพงนี่กำแพงเหลืองคนชอบนิยมมาเดินเล่นกันที่นี่ครับเยอะเลยคนเต็มเลยเนี่ยแล้วคนเมืองเนี้ยถือแก้วเบียร์แล้วก็เดินแบบเซฟให้เซฟมาเอ้ยตู้กดอีกแล้วมันมีขึ้นลงเหมือนหุ้นเนาะมีเลขว่าแบบอันนี้ราคาลงราคาขึ้นเอ้ยเจ๋งว่ะนี่ครับมีให้กดหลายอันนะฮะคนแถวนี้ไม่เมาก็แปลกแล้ว ส่วนตรงนี้ครับคือถนนที่มีชื่อว่าหลงเจียงนะครับเป็นถนนที่บอกเลยครับว่าได้รับความนิยมมากๆโดยเฉพาะในหมู่ของวัยรุ่นนะเพราะว่าเป็นโซนที่ให้บรรยากาศเหมือนเราอยู่ในยุโรปเลยนะซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกย่านหนึ่งครับซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวตะวันตกนี่แหละและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับสิ่งที่เป็นจุดขายของที่นี่เลยครับคือสตรีทอาร์ตบนกำแพงฮะเป็นพวกการ์ตูนเป็นแอนิเมชันที่มีชื่อเสียงซึ่งจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกันที่สุดคือตรงนี้ครับเป็นภาพโทโทโร่เพื่อนรักแอนิเมชันชื่อดังของญี่ปุ่นนะฮะและตามทางเนี่ยก็จะมีคาเฟ่มีเบเกอรี่มีร้านขายของน่ารักเต็มไปหมดเลยถ้าใครชอบบรรยากาศน่ารักก็ลองมาดูนะครับแต่อาจจะต้องหาช่วงที่คนไม่เยอะนะเพราะว่าตอนผมไปนี่แบบโอ้โหคนเยอะมากตรงนี้คือมุมที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเพราะมันมีคำว่าคิงเต่านะครับแล้วก็เนี่ยเมดอิงคิงเต่าแล้วก็ฝั่งนี้ครับตามกำแพงนี่เขาวาดโตโตโร่ไว้เต็มเลยทุกคนดูคนมาเดินถนนเส้นเนี้ยเยอะมากเยอะแบบแต่บ้านแถวนี้ก็สวยนะแบบมันมีบ้านมันเป็นสไตล์แบบยุโรปนิดนึงนะฮะคือจริงๆมันคือถนนที่น่ารักแหละมีความน่ารักมีกราฟฟิตี้มีบ้านเนี่ยอย่างบ้านหลังเนี้ยก็น่ารักเพราะว่ามันมีใบไม้ขึ้นเต็มเลยทุกคนเห็นบ้านปะน่ารักมากแล้วเราก็เจอโคยคิง ไม่อยู่ตรงนี้ด้วยอะไรครับเนี่ยนี่ตรงนี้ก็มีโตโตโร่แบบแหกปากคือบ้านมันเนี่ยน่ารักถนนก็น่ารักแล้วเขาก็กราฟฟิตี้คนก็มาเดินเต็มเลยส่วนห้องน้ำเราต้องเซิร์ชในแอปเอานะครับหาได้อยู่นี่ฮะร้านนี้ครับ1970เกียวโตดูกันว่าเหลือสิ่งใดวันนี้ก็มี
เป็นข้าวแกงกะหรี่ทอดกับราเมงเรามาหน้าเนี่ยครับแมนซินโฮเทลเขาบอกว่ามันมีวิวถ่ายรูปแต่ว่าต้องเสียเงินนะเดี๋ยวลองถามดูก่อนเรามาชั้น 8 ต้องขึ้นไปชั้นอะไร ที่ต้องไป12แต่ว่า เป็นดาดฟ้าเหรออ๋อ ซึ่งคิดว่าน่าจะแบบคนที่เก็บอ่ะก็ไม่ใช่ออฟฟิเชียลขนาดนั้น เจ้าถิ่นเนี่ยเหรอ ประมาณนั้น โอเคลองต่อรองว่า3คนลดได้บอกอันนี้มันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นอะไรอยู่นี่กดมาชั้น8นะจากด้านข้างแล้วก็เดินขึ้นงงๆเหมือนกันไปแวบๆเลยโลเคชั่นหนังผีไปเลย 一个人39，两个人59。 ก็คือเรามาข้างบนนะดาดฟ้าของโรงแรมก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งเก็บตังค์อยู่เขาบอกว่า5คน119แต่ว่าถ้า3คน79ก็คือค่อนข้างแพงแหละแต่ว่าถ้าถามว่าสวยไหมอ่ะนี่คือวิวตรงนี้นะฮะก็สวยนะสวยจริงด้วยและตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันก็คือส่วนบนเนี้ยมันไม่ใช่ที่เที่ยวปกตินะมันเป็นฟีลประมาณว่าคนเล่นเขารู้กันนะฮะก็คือต้องขึ้นลิฟต์มาซึ่งลิฟต์มันกดได้ประมาณชั้น8มาแล้วต้องขึ้นบันไดต่อมาอีกประมาณ5ชั้นเหนื่อยพอสมควรนะฮะแล้วก็ต้องจ่ายค่าเข้าซึ่งก็ดูไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าเมื่อกี้เราจ่ายไปทั้งหมด79หยวนสำหรับ3คนนะครับซึ่งเขาบอกว่าแต่ถ้าเป็น5คนจะคิด119หยวนซึ่งราคาเหมือนว่าถ้าหลายคนจะถูกกว่าก็ไม่รู้ว่าเป๊ะยังไงแล้วก็พอสุดท้ายเราตัดสินใจบอกขอเข้า3คนพอเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นที่เหลือให้เข้าหมดเลยก็คือสรุปจ่ายแค่79ก็เหมือนเขาใจดีแหละแต่ก็งงๆกับราคาเหมือนกันเพราะถ้าตีเป็นเงินไทยง่ายๆครับตกประมาณคนละ150 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะคิดไวๆเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ลุงบอกว่าพวกมึงเอาคุ้มเลยนะอยู่ยาวเลยคนกลับหมดแล้วเหลือแค่เรานะฮะ เขาอุตส่าห์แถมคนเข้าให้นะแต่ว่าเราเอาคุ้มอะไป记得我讲，太高了。谢谢มาอยู่ที่บรรยากาศเหมือนบุพาราตรีอะตอนนี้กลางคืนนะถนนช้อปปิ้งด้านข้างนะฮะก็เริ่มเปิดไฟกันบรรยากาศดีมากเอาจริงแต่เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปแถวชายหาดก่อนนะฮะกลางคืนมีเปิดไฟตรงนี้ก็เป็นย้ำอีกย่านหนึ่งครับที่เป็นย่านธุรกิจนะครับมีแต่ตึกตอนนี้ทันสมัยนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ฮะนี่คือเมย์โฟร์สแควร์นะครับหรือว่าจัตุรัส4 พฤษภาคมนะครับก็มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับการเมืองการปกครองเกี่ยวกับเยอรมันบ้างญี่ปุ่นบ้างครับก็ไปฟังและเราก็มาอยู่กันที่เมย์โฟร์สแควร์นะครับหรือว่าจัตุรัส4 พฤษภาคมครับถูกสร้างขึ้นในปี 1997 เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่มีชื่อว่าขบวนการ 4 พฤษภานั่นเองนะแล้ววันนี้มันสำคัญยังไงล่ะทำไมถึงต้องมีอะไรแบบนี้สร้างขึ้นด้วยใช่ไหมย้อนกลับไปนะครับในปี 1919 เนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 จีนที่อยู่ฝ่ายชนะในสงครามนะครับก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้พื้นที่ที่เยอรมันเข้ามายึดครองคืนแต่กลายเป็นว่าในสนธิสัญญาเนี่ยกลับให้สิทธิ์แก่ญี่ปุ่นแทนครับสิ่งนี้ต้องบอกเลยว่าสร้างความไม่พอใจให้กับชาวจีนเป็นอย่างมากทำให้มีนักศึกษาหลายพันคน
คนในปักกิ่งออกมาประท้วงกันที่จตุรัสเทียนอันเหมินครับก่อนที่จะเกิดการต่อต้านไปทั่วประเทศนะครับจนในที่สุดครับรัฐบาลจีนตัดสินใจปฏิเสธที่จะลงนามในสนธิสัญญาและจีนก็ได้พื้นที่นี้คืนอย่างเป็นทางการในปี 1922 นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครมาที่จตุรัสนี้ครับจะเห็นไฮไลท์เด็ดมาแต่ไกลเลยนะฮะเป็นประติมากรรมที่มีชื่อว่าสายลมแห่งพฤษภาคมมีลักษณะเป็นสายลมสีแดงที่กำลังหมุนวนอยู่ฮะซึ่งสื่อถึงพลังการต่อสู้ของคนในชาติครับและด้วยความที่ว่ามันดูโดดเด่นมากๆนี่แหละตรงนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองที่ต้องแวะมาถ่ายรูปนี่ฮะตอนนี้ก็รอบๆนี้ครับตึกทุกตึกนี่ก็เริ่มเปิดไฟอย่างกับไซเบอร์พังก์นะซึ่งนอกจากหาดนี้ครับเราจะไปอีกหมายเลขหนึ่งฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าหมายเลข3ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีชายหาดแล้วก็จะเห็นตึกแบบนี้เหมือนกันส่วนอันเนี้ยเราพามาดูเรียกว่าอันเนี้ยคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของชิงเต่านะฮะเพราะว่ามันเป็นอยู่ในพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับแล้วหลายๆคนอาจจะมาตอนกลางวันนะแต่ตอนคืนเขาเปิดไฟนะฮะก็ถ้าใครอยากมาเดินเล่นอะไรรอบๆก็มีร้านอาหารอยู่นะก็ชิลๆดีซึ่งที่ต่อไปก็อาจจะนั่งไปไม่ไกลมากเดี๋ยวไปรอดูกันถึงแล้วนะครับที่สุดท้ายครับหาดหมายเลข3นะครับก็ข้างหลังก็จะมีตึกนะฮะเปิดไฟอยู่ตอนกลางคืนเดี๋ยวเราเดินไปดูเลยดีกว่าคนขายของอะไรกันเต็มเลยไม่รู้อ๋อเขาขายรองเท้าสำหรับเหยียบลงชายหาดคือผมสังเกตหลายทีแล้วว่าที่จีนเนี่ยเขาห่วงรองเท้ามากแบบเวลาไปตามอุทยานไปอะไรมันจะมีซื้อที่ครอบรองเท้าหรือบางคนไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็หาอะไรมาคุมรองเท้าตัวเองนะครับเวลาแบบจะเปียกน้ำหรืออะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะห่วงรองเท้ามากที่นี่ก็เลยมีกิจการคือขายรองเท้าสำหรับเหยียบลงไปในชายหาดโอ้โหแล้วลงไปข้างล่างมันคืออะไรครับเนี่ยทุกคนมีกล้องส่วนตัวมาถ่ายอ่ะบ้าบอโอ้โหและแน่นอนนะครับว่ามาถึงเมืองริมชายฝั่งครับเราก็ต้องแวะมาที่ชายหาดกันหน่อยใช่ไหมแต่ที่นี่ครับกำลังฮิตมากครับเพราะที่นี่คือ number 3 Betting Beach ครับผมเป็น1ใน9ชายหาดของเมืองชิงเต่านั่นเองนะอยู่ถัดจากจตุรัส4พฤษภาออกมาไม่ไกลนะฮะในช่วงฤดูร้อนนะครับเป็นจุดที่คนเนี่ยชอบมาทำกิจกรรมกันทั้งเล่นน้ำนอนอาบแดดเล่นกีฬาบนชายหาดซึ่งตรงนี้ครับเราจะมองเห็นตึกในเมืองชิงเต่าเป็นแบ็คกราวด์ด้านหลังและในตอนกลางคืนนะครับต้องบอกเลยว่าตึกตรงนี้นะครับจะเปิดไฟเป็นแสงสีสวยงามมากทำให้มีบรรยากาศเหมือนอยู่ในเมืองไซเบอร์อะไรอย่างนี้เลยนะฮะคนเลยชอบมาถ่ายรูปกันนะครับและตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่หาดธรรมดานะครับแต่เป็นพื้นที่ที่คนเนี่ยมาอาบน้ำทะเลกันจริงๆนะก็เลยเป็นที่มาของชื่อหาดนั่นเองส่วนปัจจุบันนะครับคนจะเน้นมาเล่นน้ำกันมากกว่าครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยกให้เป็นหาดที่สวยที่สุดของเมืองอีกด้วยผมยอมใจจริงๆนะเขาแบบโปรดักชันจัดเต็มมีเก้าอี้มีพร็อพมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเว้ยต้องถ่ายตรงนี้เพราะมันสะท้อนพื้นด้วยเดี๋ยวนะคือน้ำมันลงฮะน้ำมันลงพื้นมันจะเปียกๆใช่ป่ะแล้วมันก็สะท้อนกับไฟคือตอนนี้คนมันเยอะมากใช่ไหมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราเดินหนีไปไกลๆอ่ะมันจะโล่งกว่าไหมเดี๋ยวเราลองดูกันผมชอบวิธีการสร้างแลนด์มาร์คของจีนมากนะคือเขาอะทุกตึกเนี่ยไฟมันเล่นด้วยกันหมดเลยอะทั้งแถบยาวไปจนถึงนู่นนะมันเลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นจุดขายเพราะทุกคนดูดิว่าไฟครับมันไม่ได้แบบต่างคนต่างเปิดนะแต่เขาเปิดแบบด้วยกันนะแบบทำให้มันแบบออกมาดูอลังการมากทุกคนเดินมายิ่งไกลยิ่งเวิร์กยิ่งไกลยิ่งไม่มีคนนะเราสามารถถ่ายกับพื้นตรงนี้ได้เลยมันจะแบบเท่กว่าเนี่ยเห็นไหมพอมันเปลี่ยนสีปุ๊บผมคิดว่าไฟมันนะครับถ้ามันมืดปุ๊บตึกก็น่าจะเปิดไฟเลยประมาณแบบ6 โมงกว่า6 โมงครึ่งนะแต่สวยมากและไอ้แบบนี้ผมว่ามันมีไม่กี่ที่ที่ทำได้เพราะว่ามันต้องไปขอความร่วมมือทุกตึกก็จีนทำได้ไม่แปลกนะฮะและนี่ก็เห็นเลยว่าแบบโอ้โหพอมันทำได้มันกลายเป็นแบบว่าสวยไปเลยสวยเวอร์ไปเลยไซเบอร์พังมากนะทุกคนนี่แหละชิงเต่าเรียบร้อยครับช้อปปิ้งก่อนนอนนะฮะเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งไปนอนดีกว่า
และนี่ครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชิงเต่านะครับที่เรียกได้ว่ากำลังมาแรงมากๆในตอนนี้นะฮะโดยเฉพาะในประเทศไทยเองหรือว่าคนจีนเองตอนนี้เขาก็นิยมมาเที่ยวชิงเต่ากันเพราะว่าชิงเต่าเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่อากาศดีครับติดริมทะเลใช่ไหมแล้วคนก็ชิลฮะชิลขนาดไหนก็คือเขาดื่มกันตั้งแต่เที่ยงทุกคนมีตู้กดมีร้านขายข้างทางว่ามันชิลมากนะฮะแล้วบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับแถมใครต้องการแบบสถาปัตยกรรมแบบยุโรปนะครับแบบฟิลสวยๆถ่ายรูปได้มาชิงเต่าทุกคนและเราก็กลับมาถึงชิงเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นจะย้ายไปอีกเมืองหนึ่งกันมีชื่อว่าหวยไห่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่เองนะตั้งอยู่ทางริมชายฝั่งของมณฑลเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟจากชิงเต่าไปนี่แหละแล้วก็ไปเจอที่สถานีรถไฟครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองจีนนะฮะเมืองชิงเต่าเดี๋ยวเราไปอีกเมืองนึงถ้าเกิดว่าคนมาเที่ยวชิงเต่าเนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวเมืองนี้ด้วยครับนั่นคือเมืองหวยไห่หวยไห่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ที่เขาเรียกได้ว่าน่าจะอยู่ใกล้กับประเทศเกาหลีใต้ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีไว้บางอย่างที่มันมีความคล้ายๆอยู่เวลาเห็นจากรูปใช่ไหมแต่ประเด็นคือวันนี้ฝนตกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไว้ไหนนะฮะอาจจะไว้ก่อนนะขึ้นรถไฟครับรอบ 9 โมงนั่งจากที่ชิงเต่าไปประมาณ2 ชั่วโมงได้นะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเปิดแถวแหละเดี๋ยวเราไปรอกันไปบนรถไฟแล้วครับวิทย์เลขาเอื้องและคาเมล่ากาเฟอร์สโรเฮฟเรย์พร้อมกับวัวเย็นใจและเอิร์ธอาร์ตเราไปเช้าเย็นกลับนะครับก็คือเรานอนที่ชิงเต่าคือผมรู้สึกว่าการย้ายกระเป๋าไปด้วยแล้วต้องไปเช็คอินโรงแรมมันใช้ energy เยอะเพราะฉะนั้นการนอนที่เดียวแล้วไปวันเดย์ทริปมันจะดูง่ายกว่ายกเว้นเราโรดทริปนะถ้าขับรถโอเคหน่อยหลับไป1 ตื่นนะฮะแล้วคืนที่หวยไห่เราไปลงที่หวยไห่เป่ยนะตอนนี้ฝนตกปล่อยๆไม่ได้หนักมากแต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นนะแล้วคนลงที่เมืองนี้เยอะมากเวลามาถึงนะฮะเราก็มารอเรียกรถนะฮะแล้วเราก็จะเป็นระบบนี้เนี่ยมีจอเห็นปะก็คือถ้ารถเรามาถึงอ่ะมันจะสแกนทะเบียนรถแล้วก็คอยบอกว่าให้เราออกไปเมื่อไหร่ซึ่งอันนี้สะดวกมากนะครับแบบทำให้คนมารอไม่ต้องไปชะเง้อหาอะไรเงี้ยหวยไห่เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่อยู่ในมณฑลซานตงนะครับซึ่งอยู่ทางปลายสุดของคาบสมุทรเลยนะทำให้ที่นี่ครับเป็นเมืองชายฝั่งที่ถูกล้อมรอบไปด้วยวิวทะเลในอดีตเนี่ยนะครับหวยไห่มีชื่อเต็มๆนะครับว่าหวยไห่เว่ยซึ่งหมายถึงป้อมปราการป้องกันทางทะเลซึ่งชื่อเนี่ยนะครับก็บอกชัดเลยนะครับว่าเมืองนี้มีความสำคัญในด้านการป้องกันชายฝั่งอย่างแน่นอนย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับที่นี่เคยเป็นฐานทัพเรือเอาไว้ต่อต้านโจรสลัดญี่ปุ่นพอมาถึงในสมัยของราชวงศ์ชิงนะครับหวยไห่เนี่ยถูกใช้เป็นฐานทัพของกองทัพเป่ยหยางซึ่งก็ถือว่าเป็นกองทัพเรือสมัยใหม่กองแรกของจีนเลยนะและในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่1นะครับก็มีการสู้รบครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ที่เรารู้จักกันในชื่อยุทธการเว่ยไห่เว่ยหลังจากนั้นนะครับในปี 1898 เนี่ยอังกฤษก็ได้เข้ามาเช่าหวยไห่จากจีนเพื่อมาสร้างฐานทัพเรือบริเวณชายฝั่งเกาะหลิวกงนั่นเองนะต่อมาในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นก็สามารถยึดเว่ยไห่เว่ยเป็นฐานทัพได้สำเร็จฮะจนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลงเมืองนี้ก็กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของจีนอีกครั้งหนึ่งและถูกเปลี่ยนชื่อให้สั้นลงเหลือแค่หวยไห่ซึ่งก็เป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะทุกวันนี้นะครับหวยไห่ยังคงเป็นเมืองท่าสำคัญและเริ่มมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆจุดที่น่าสนใจอย่างเลยก็คือถ้าวัดระยะทางทางทะเลนะครับหวยไห่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองจีนที่อยู่ใกล้เกาหลีใต้ที่สุดเลยนะสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับจากหวยไห่ไปเกาหลีใต้ได้โดยตรงนะครับใช้เวลาประมาณ 13-15 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะแต่ถ้าวัดทางบกเนี่ยนะครับเมืองจีนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือเมืองตันตงครับในมณฑลเหลียวหนิงแทนนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมืองชายฝั่งแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ Torch Number 8นะฮะเป็นแบบว่าริมหาดจริงๆมัน ไว้ดีมากเลยนะมันเหมือนแบบอยู่สักที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะฮะแล้วก็เราจะเห็นว่ารถหรูจอดเยอะมากและไล่ตั้งแต่โรลส์รอยซ์นะครับมีแลมโบกินี อะไรครับเนี่ยก็คืออันนี้คือเอามาจอดไว้ก่อนแล้วก็จริงๆเขาน่าจะปกติน่าจะเดินเล่นนั่งกันริมชายหาดแต่เนื่องจากฝนตกนะฮะ ก็เลยเป็นบรรยากาศนี้แทน
ตรงนี้ครับเป็นถนนที่กำลังฮิตมากในเหวยไห่นะครับมีชื่อว่าถนนหัวจื้อบาจุดเด่นของที่นี่เลยครับคือเป็นถนนที่เป็นทางตรงยาวไปจนถึงทะเลนะพอมองจากมุมนี้นะครับจะเห็นว่าทะเลมันอยู่ตรงปลายถนนพอดีบรรยากาศเนี่ยก็จะคล้ายๆกับถนนดังที่คามาคุระประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นถนนธรรมดาเนี่ยแหละจนมีคนถ่ายรูปและโพสต์ลงโซเชียลของจีนครับมันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาพอคนเห็นเนี่ยเป็นไงฮะก็แห่กันมาถ่ายรูปเช็คอินเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของเหวยไห่กันไปแล้วนะสองข้างทางของถนนเนี่ยนะครับก็จะเต็มไปด้วยร้านคาเฟ่ร้านค้าต่างๆอาคารส่วนใหญ่เนี่ยจะทาสีสดๆนะครับสไตล์ริมทะเลเลยทำให้เรานะครับเห็นเลยว่าทั้งถนนเนี่ยมีชีวิตชีวามากและเราสามารถเดินเที่ยวเล่นที่ชายหาดต่อได้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะเห็นว่ามีคาเฟ่น่ารักครับอยู่ริมทะเลเต็มไปหมดเลยฮะมีอารมณ์แบบไว้แบบคล้ายๆปูซานอะไรอย่างงี้ปะคนมาเยอะนะคนมาเที่ยวเยอะนะแต่ว่าแค่ตอนนี้ฝนตกเท่านั้นเองฮะคนเดินไปริมหาดนะฮะแล้วก็นั่งกินข้าวริมทะเลกันโอ้มีร้านอาหารแบบทาโกยากิอย่างเงี้ยเหรอญี่ปุ่นของกินนะฮะที่ผมเจอคนไทยฮะสวัสดีครับพี่คนไทยนี่ฮะ แล้วแต่ ที่ก็ต้องขึ้นไปถ่ายวนลงมา โอเค คือเขาอะมีความคล้ายๆจะพูด ไอ้คามาคุระ เพราะว่ามันแบบมีเสารถไฟนะที่มันไม่มีรถไฟอ่ะ มีเสากั้นแบบรถอ๋อตั้งใจทำให้เหมือนป่ะเนี่ยเหมือนไอ้ตรงจุดถ่ายรูปสแลมดังใช่ไหมแต่มันจะกั้นทำไมเนาะตรงนี้มันเป็นถนนที่ไม่ได้ให้รถทั่วไปขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินมาถ่ายรูปได้แต่ตอนนี้ถ่ายเหมือนไม่น่าจะสวยนะเพราะมีแต่คนถือร่มแต่คาเฟ่เยอะอยู่ตอนนี้อยู่ด้านบนแล้วนะฮะคือเอาจริงถ้ามีแดดนี่น่าจะสวยเลยอะตอนนี้มี2อย่างที่คิดว่าไม่ได้คือ1คนเยอะพร้อมถือร่ม2คือฝนตกนะฮะโอเคฮะตอนนี้คือตรงเนี้ยแถวเนี้ยจะมีคาเฟ่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าที่เที่ยวจริงๆของเหวยไห่เนี่ยมันจะต้องนั่งรถออกไปนอกเมืองนิดนึงนะประมาณถ้าเป็นรถบัสนี่เขาบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะคือไกลอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูว่ามันไปยังไงได้อีกเดินทะลุมาข้างหลังนะฮะก็จะมีร้านอีกนี่มีร้านชื่อ Blue King น่ารักมีแต่ร้านแบบน่ารักนะฮะแบบเข้าใจแบบการแบบขยันตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่งรถมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับมาถึงเป็นเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นอาร์ตพาร์คนะฮะไม่มีคนเลยคือไม่รู้ว่าเพราะมันไกลหรือว่ายังไงคือถ้านั่งรถบัสอะจริงๆต้องบอกว่า2 ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราอะแบบมีเวลาน้อยแล้วเลยเรียกตีมาซึ่งตีนั่งมาประมาณ100 หยวนนะครับก็ตีว่าเงิน500 บาทนะครับนั่งมาเป็นชั่วโมงกว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านริมทะเลแต่ว่าฝนตกแค่นั้นเองแต่คือน่ารักนะตอนนี้ดูแบบคือเขามีโรงแรมนะครับเป็นอาร์ตโฮเทลมีเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ค่าเข้าคนละ40 หยวนนะฮะจ่ายข้างหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปข้างในกันนี่ฮะเป็นน่าจะเป็นซากเรือจริงนะครับผุพังไปตามกาลเวลาเนาะเหมือนบนนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็เขาเขียนว่าเป็นอาร์ตพาร์คแต่ว่าตอนที่ผมเดินมาก็ข้างบนน่าจะเป็นอาร์ตพาร์คจริงๆก็ได้แต่ยังไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนเนี่ยประเด็นคือเขาขับรถเข้ามากันได้แต่ผมอะเดินเจอแล้วนี่มีบ้านน่ารักมากทำไมไม่มีแดดนะไม่มีคนเลยดีใจจังถึงจะบอกว่าฝนจะตกก็เถอะ เรามาถึงแล้วนะครับนี่คือสวนศิลปะจินซือวานนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสวนศิลปะร่วมสมัยริมชายฝั่งนะซึ่งมีพื้นที่กว้างมากนะครับและถูกแบ่งออกเป็นโซนหลายๆโซนมีทั้งโซนประติมากรรมกลางแจ้งแกลเลอรี่รวมไปถึงที่พักด้วยนะโดยหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่ครับคือ Seaweed House นั่นเองนะครับเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่บนหน้าผาหลังคาเนี่ยถูกปกคลุมด้วยหญ้าทะเลนะครับดูแล้วกับคล้ายบ้านขนมปังอะไรแบบนี้นะซึ่งเขาตั้งใจดีไซน์ให้เป็นอาร์ตโฮเทลนะฮะพอยิ่งรวมเข้ากับวิวธรรมชาติบรรยากาศรอบๆทะเลหน้าผาความเงียบสงบทำให้ที่นี่เนี่ยดูเหมือนกับหมู่บ้านในนิยายที่มีชีวิตอยู่จริงๆเลยก็คือเห็นคนจีนเขาก็แวะมาแบบว่าแค่ขับรถมาจอดใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปฮะ
มันก็เป็นอาร์ตปาร์คครับเล็กๆนะจริงๆจุดนี้จะแวะมาหรือไม่แวะมาก็ได้แต่ผมว่าถ้าแดดออกมันน่าจะสวยนะแต่มันยังดูไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็ไอ้บ้านหลังๆที่เราถ่ายเนี่ยมันน่าจะเป็นที่พักนะดูจากลักษณะแล้วมันเป็นห้องมีคีย์การ์ดนะครับดูจากแมปเมื่อกี้ฮะมันก็เป็นเหมือนปาร์คนะครับถ้าแดดออกนี่น่าจะสวยแหละเพราะยงหญ้าอะไรก็มีแล้วก็มีอาร์ตแกลเลอรี่ข้างบนนะฮะเนี่ยมีงานศิลปะมีอะไรต่างๆแต่ว่าประเด็นเลยคือตอนนี้ฝนตกมันจนมันไม่เห็นอะไรเลยอะผมก็ยังถามตัวเองตลอดนะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ เนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะไปเป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับคือมันมีซากเรือนะครับซากเรือที่แบบอยู่ตรงทะเลเลยแล้วคนก็ไปถ่ายรูปกันใช่ไหมแต่ว่าก็ออกมาไกลเหมือนกันนะแต่จากตรงนี้ไปไม่ไกลแล้วน่าจะ10 นาทีได้นะเราไปตรงนั้นดีกว่าเพราะจะไปหาอะไรกินด้วยถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าคนมาถ่ายรูปเพราะว่านี่ครับมีซากเรือเห็นไหมแบบแอ่งแมงอยู่กลางทะเลฮะแล้วก็คนก็แบบโอ้มาถ่ายรูปกันนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดโซนนี้คนไม่ค่อยเยอะมากฮะแต่ว่ามีร้านอาหารหลายร้านอยู่พยายามดูอยู่ว่าอันไหนดูน่ากินอันนี้เป็นคาเฟ่นะฮะซึ่งก็ขายอะไรเบอร์เกอร์ไก่ทอดสเต็กนี่คือวิวจากตรงคาเฟ่ฮะแต่ตอนนี้ฝนตกเหมือนเดิมไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงตอนนี้เรือก็เรือรางครับเหมือนเรืออับปางท่ามกลางพายุนะครับผมนี่ทุกคนยามเย็นนะโอ้โหนี่เห็นเรือแสงสวยภาพแบบวิ้งวับวิ้งวับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Blue Way Beach นะฮะเป็นชายหาดชื่อดังของหวยไห่นะที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนนะครับเพราะว่าจุดเด่นของตรงนี้เลยคือมีเรือร้างลำใหญ่นะครับเกยตื้นอยู่ริมชายฝั่งฮะเรือที่เห็นนะครับมีชื่อว่า Blue Way นั่นเองครับเป็นเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติปานามานะแต่แล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะต้องย้อนกลับไปครับในปี 2022 ครับเรือลำนี้ประสบอุบัติเหตุจากพายุไต้ฝุ่นจนมาเกยตื้นตรงนี้นั่นเองนะแต่โชคดีมากนะครับที่ลูกเรือทั้งหมดเนี่ยได้รับการช่วยเหลือและปลอดภัยทั้งหมดนะแต่ด้วยขนาดของเรือที่มันแบบโอ้โหใหญ่มากขนาดนี้เนี่ยจะกู้ขึ้นมานี่มันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมครับสุดท้ายเขาทำไงรู้ไหมฮะเขาเลือกปล่อยเรือลำนี้ไว้ตรงนี้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เข้ามาเคลียร์พวกแบบเชื้อเพลิงอุปกรณ์ต่างๆออกจากเรือเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมครับเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับจากเรือร้างเนี่ยกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองไปซะอย่างนั้นครับนักท่องเที่ยวครับต่างพากันมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่กันและในปี 2024 ครับก็มีรายงานว่าจำนวนคนที่เดินทางมาชมเรือร้างลำนี้ครับทะลุ 8 ล้านคนเลยทีเดียวครับทุกคนสรุปไม่รู้จะถ่ายอะไรนะเพราะว่าเละเทะมากวันนี้ฝนตกหนาวด้วยรถมาแล้วไปงั้นเราจะกลับเข้าไปในเมืองนะครับนี่แหละมาเที่ยวมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่แผนเหนือต้องเป็นแบบนี้คือแบบไม่เป็นตามที่คิดเลยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันก่อนตอนนี้ครับเราอยู่หวยไห่ปาร์คนะครับนั่งรถกลับมาในเมืองแล้วครับอู้หูมืดตื้อและนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Happiness Gate ไม่ใช่ด้วยคนละหวยไห่เฟรมดิมั่วซั่วหวยไห่เฟรมนะนี่ก็เป็นรูปมือครับแล้วก็ส่องไปทะเลจริงๆแล้วนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ตรงนี้ก็น่าจะสวยมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็มาแบบให้รู้ว่ามีนะฮะในวันที่ครึ้มขนาดนี้เราก็มาให้ทุกคนรู้ว่ามันมีอะไรนะแต่ว่าสวยไหมให้ทุกคนมาแก้ตัวแทนผมแล้วกันโอเคตรงนี้ครับคือสวนหวยไห่นะครับหนึ่งในสวนสาธารณะริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในจีนเลยนะย้อนกลับไปในอดีตนะครับที่นี่เป็นแค่สวนเล็กๆฮะที่สร้างขึ้นในช่วงที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาในเมืองนะแต่พอถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยครับสวนแห่งนี้ก็ถูกทิ้งระเบิดพังพินาศเสียหายไปเกือบหมดฮะหลังจบสงครามเนี่ยนะครับเมืองก็ค่อยๆฟื้นฟูพื้นที่ใช่ไหมจนกระทั่งสร้างสวนขึ้นมาใหม่และเปิดอย่างเป็นทางการในปี 2001 ฮะทุกวันนี้ครับสวนหวยไห่เนี่ยกลายเป็นจุดพักผ่อนแล้วก็ที่ถ่ายรูปยอดนิยมนะเพราะว่าทั่วทั้งสวนเนี่ยจะมีประติมากรรมกระจายอยู่หลายจุดเลยและหนึ่งในไฮไลท์ครับที่พลาดไม่ได้ครับ
คือประติมากรรมรูปมือคนถือกรอบภาพครับกรอบนี้ครับจะหันออกไปทางทะเลพอดีครับทำให้เวลาเรามองผ่านกรอบเนี่ยนะจะเห็นวิวทะเลอยู่ตรงหน้าเหมือนเป็นภาพวาดจากธรรมชาตินั่นเองแต่ต้องมีแดดออกด้วยนะนี่ฮะเขาทำเป็นรูปมือนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนเฟรมรูปนะฮะจริงๆโหทะเลใสๆมีแดดนี่สวยมากนะฮะมันแบบใหญ่อ่ะอันนี้ก็เป็นสไตล์ขวดมินิมอลนะฮะจริงๆถ้าแดดออกน่าจะสวยนะแบบมินิมอลอ่ะดูโอ้โหวันนี้ผมท้อใจฮะตรงนั้นมีประภาคารนะมีตึกที่อยู่อาศัยมันก็เป็นเมืองริมน้ำนะอะไรนะครับมีคนตกปลาแล้วเราต้องตื่นเต้นไหมเดี๋ยวเราจะไปอีกปาร์คหนึ่งนะนั่งรถบัสไปดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประมาณแบบจริงๆแค่10 กว่านาทีเนี่ยแต่ตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้วเริ่มอยู่ในระดับที่โอเคขึ้นแต่ว่าก็มืดพอดีนะก็ไม่ได้เห็นอะไรแล้วนอกจากตึกและแสงไฟนั่งรถเมล์ลงแล้วครับถึงแล้วนะครับนี่คือปิ้งผูปาร์คนี่ก็คือในเมืองแหละแล้วก็ตอนเย็นก็รถค่อนข้างเยอะรถติดเลยอ่ะเมืองนี้จริงๆจีนนี่คนเยอะทุกเมืองนะฮะที่นี่มันจะมีเขาเรียกว่า Happiness Gate นะครับก็เป็นเหมือนกับเขาสร้างอารมณ์เป็นเหมือนประตูสู่ทะเลซึ่งมันก็เป็นตึกใหญ่ๆแล้วกลางคืนก็น่าจะเปิดไฟแหละเดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันนะออกมาไม่ไกลนะครับจะเจอสวนสาธารณะริมทะเลอีกที่หนึ่งครับตรงนี้มีชื่อว่าสวนซิ่งฝูหรือแปลตรงตัวก็คือสวนแห่งความสุขนั่นเองนะเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับถูกออกแบบให้เป็นลานกว้างๆครับที่ยาวเลียบไปกับชายฝั่งเหมาะกับการเดินเล่นพักผ่อนชมวิวทะเลอะไรแบบนี้นะและจากตรงนี้ครับยังสามารถมองเห็นเกาะหลิวกงนะซึ่งเป็นเกาะที่เคยถูกใช้เป็นฐานทัพเรือมาก่อนด้วยนะแต่จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของสวนแห่งนี้ครับคือประตูแห่งความสุขซึ่งเป็นอาคารทรงประตูโค้งขนาดใหญ่สูงถึง 45 เมตรนะสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองฮะหลายคนเชื่อว่าถ้าได้เดินผ่านลอดประตูนี้ไปเนี่ยจะเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับและแน่นอนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรมาตอนที่มีแสงนะฮะเรามาถึงตอนมืดครับก็อาจจะได้เห็นไฟของตึกเนาะแต่มันไม่เห็นทะเลนะสิเรามาถึงกลางคืนเนาะเป็นช่วงที่เขาเปิดไฟพอดีครับถ้ามากลางวันเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟแบบนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเห็นวิวทะเลข้างหลังนะฮะแต่มากลางคืนก็จะเป็นอีกแบบนึงจริงๆข้างบนขึ้นไปได้ด้วยนะฮะมันมีแบบทางเดินอยู่ด้านบนแต่คิดว่าน่าจะปิดแล้วดูทรงเพราะกลางคืนก็ไม่น่าเห็นอะไรครับแต่ถ้ากลางวันก็จะเห็นเป็นทะเลแบบภาพที่ผมขึ้นให้คนดูอยู่ตอนนี้นะนี่ก็เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่มาเที่ยวได้ครับเวลามาหวยไห่โอเคครับเดี๋ยวจะไปที่สุดท้ายแล้วก่อนจะนั่งรถไฟกลับเนาะตรงนี้ก็จะมีย่านที่แบบว่าเป็นอารมณ์แบบตลาดเกาหลีฮะเพราะว่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันใกล้กับเกาหลีใต้ที่แผ่นดินใหญ่และการใช้คำนี้แล้วครับโอเคเดี๋ยวลองข้ามไปแล้วเรียกรถกันดูถึงแล้วนะฮะนี่คือตลาดเกาหลีเลยเนี่ยตรงนี้เป็นประตูทางเข้าข้างในนะฮะในนี้มีหลายร้านนะครับใช้เป็นชื่อเกาหลีเลยก็มีเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังดึกๆมืดๆสว่างๆชื่อตรงนี้นะครับคือ Korean Music Square ก็เป็นตลาดนะฮะเกาหลีแล้วก็ข้างในนี้ก็จะแบบมีพวกร้านเกาหลีอะไรเงี้ยเต็มเลยเดี๋ยวเราจะหาข้าวกินด้วยก่อนที่จะนั่งรถไฟกลับนะฮะที่นี่คือหันเลอฟางโคเรียทาวน์ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่านี่คือศูนย์การค้าธีมเกาหลีแห่งแรกในจีนเลยนะถูกออกแบบให้มีสถาปัตยกรรมสไตล์เกาหลีดั้งเดิมโดยจุดเด่นของที่นี่ครับคือประตูลี่ซุยซึ่งเป็นทางเข้าหลักของที่นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือวัสดุที่ใช้สร้างประตูนี้นำเข้ามาจากเกาหลีด้วยนะส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นถนนคนเดินครับเต็มไปด้วยร้านอาหารทั้งจีนและเกาหลีเต็มไปหมดเลยนะบรรยากาศจะคึกคักมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะและเขาบอกว่าเมื่อปี 2023เนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่เท่าไหร่รู้ไหมครับ10 ล้านคนเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเหมือนอยู่เกาหลีจริงหรือเปล่าแต่จริงร้านก็ผสมกันนะอันนี้ก็จะเป็นเกาหลีหน่อยนะฮะมีป้ายเขียนเลยเป็นชุดฮันบกโอ้ที่จริงถ้าเอาแค่ไฟสวยมากนะฮะเนี่ยข้างในก็จะมีร้านเป็นแบบสตรีทฟู้ดให้เรา
สามารถที่จะนั่งกินได้เขากินปลาดาวกันด้วยเหรอร้านย่างปลาดาวนี่มีปูมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอันนี้ร้านหมูย่างเกาหลีนะครับ เป็นแบบเตาปิ้งแต่ข้างในจะให้พวกเด็กๆมาแล้วครับตอนนี้เรานั่งร้านเกาหลีแล้วนะครับคนขายไม่รู้เป็นเกาหลีหรือเปล่าใช่ปะนี่อะไรซุปฟักทองนี่ซื้อซุปฟักทองมาให้ก่อนก็ได้นึกว่าน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหวานกับโคชูจังใช่ไหมใช่ฮะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วนี่อันนี้น่าจะเนื้อนะฮะไม่ธรรมดาอร่อยเลยโอเคเลยรสชาติแบบเกาหลีเลยอ่ะราคาก็ไม่แพงมากนะเท่าที่เห็นเดี๋ยวเราดูเช็คบิลอีกทีหนึ่งว่าแบบราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าปลายเกาหลีเนี่ยคือต้องมีคนมาทำให้นะร้านเกาหลีที่แบบดีๆหน่อยก็จะแบบมีคนมาปิ้งให้ทำให้เป็นเซอร์วิสหนึ่งของเขากินอิ่มเรียบร้อยครับออกมากำลังจะกลับชิงเต่าปรากฏว่าใช่ครับฝนหยุดตกแล้วครับตอนที่เรากำลังจะกลับ ไม่เคยเจออะไรยอดเยี่ยมเท่านี้มาก่อนตกทั้งวันนะครับพอกำลังจะกลับขึ้นรถไฟเท่านั้นแหละหยุดให้เลยทันทีที่จะกลับบ้านบ้าบอคอแตกเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกลับกันฮะก็นี่แหละครับ Korean Music Square ก็จะมีอาหารเกาหลีมีพวกแบบนี้ถ้าใครอยากกินเป็นสตรีทฟู้ดมันก็จะมีความผสมจีนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยเดินจากตรงเมื่อกี้มา1กิโลนะครับนี่ก็คือสถานีหวยไห่คือตอนเรามาเนี่ยเรามาเป็นหวยไห่อีกอันนึงใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นหวยไห่กลางนะครับก็วางรูทเที่ยวไว้ให้มันไปทางนู้นก่อนแล้วค่อยกลับมาถึงปุ๊บเนี่ยมาลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวหวยไห่เนี่ยก็จะตรงไปสู่สถานีชิงเต่าเลยซึ่งใกล้โรงแรมเราก็จริงๆต้องบอกว่าคนที่มาเที่ยวชิงเต่าครับวันเดย์ทริปได้เนี่ยหมายถึงว่าวันเดย์ทริปมาหวยไห่นั่งรถไฟความเร็วสูงได้นะค่ารถไม่เท่าไหร่ครับไม่ได้แพงมากหลักร้อยถ้าจำไม่ผิดนะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะก็จองได้เลยถ้านั่งแบบเป็นเซคันด์คลาสนะฮะก็นั่งสบายอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงถึงก็ออกเช้าๆกับมืดๆก็ได้ตอนนี้เรากลับรอบ20:40มันก็สามารถที่จะไปกลับในวันเดียวได้แต่ถ้าใครอยากชิลนะครับก็มานอนก็ได้แต่ว่าต้องมีแดดออกแหละผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะนี่แหละฮะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอากาศนะครับการเดินทางเป็นเรื่องปกติที่เราจะประสบพบเจอกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรทำประกันการเดินทางด้วยนะครับถึงจะไม่เกี่ยวอากาศแต่ถ้าเรื่องอื่นเกิดขึ้นเช่นเนี่ยฝนตกหนักขึ้นมาเราเกิดติดพายุหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างน้อยก็สบายใจโอเคหลังจากกลับมาถึงชิงเต่านะครับเราจะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมกันก่อนแล้ววันต่อมาครับจะกลับไปที่สถานีรถไฟอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะไปเมืองที่มีชื่อว่าเหยียนไถครับเป็นเมืองชายฝั่งที่อยู่ติดกับหวยไห่เลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีทุกคนฮะตอนนี้อยู่ที่ชิงเต่านะครับประเทศจีนเรากำลังจะไปเมืองที่มีชื่อว่าหยานไถนะครับหยานไถเป็นเมืองริมทะเลเหมือนกันนะฮะจริงๆคล้ายๆหวยไห่แต่ว่าหยานไถจะคนน้อยกว่าแล้วก็มีตำนานเรื่องเกี่ยวกับโป๊ยเซียนด้วยถ้าทุกคนอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนั่งรถไฟความเร็วสูงไปครับชั่วโมงกว่าไปเป็นเวลาชั่วโมง20 นาทีทุกคนไปครับนั่งเลยโอ้ใครเอาเก้าอี้ปรับบุคลิกภาพเนี่ย
เหยียนไถเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในมณฑลซานตงนะฮะซึ่งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของจีนคือชื่อเหยียนไถนะครับเป็นชื่อที่มีความหมายด้วยนะแปลว่าหอควันหรือว่าหอไฟสัญญาณมาจากในสมัยของราชวงศ์หมิงเนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยมีการสร้างหอสัญญาณบนภูเขาใกล้ทะเลเพื่อใช้เป็นสัญญาณเตือนเวลามีแบบโจรสลัดญี่ปุ่นเข้ามาโจมตีอะไรแบบนั้นนะต่อมาในสมัยของราชวงศ์ชิงนะครับชื่อนี้ก็ถูกเอามาตั้งเป็นชื่อเมืองอย่างเป็นทางการและก็เป็นยุคที่เหยียนไถเนี่ยเริ่มมีบทบาทในระดับนานาชาติฮะเพราะว่าในช่วงปี 1858 เนี่ยตรงกับช่วงสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 จีนเนี่ยครับได้ลงนามสนธิสัญญาเทียนจินกับชาติตะวันตกโดยหนึ่งในข้อตกลงก็คือต้องเปิดเมืองท่าให้ค้าขายกับต่างชาติอย่างเสรีและเหยียนไถก็เป็นหนึ่งในเมืองที่ถูกเปิดเป็นเมืองท่าครับจากนั้นครับก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามามากมายเช่นอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเนี่ยก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ในเมืองนั่นเองและปัจจุบันนะครับเหยียนไถเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของผลไม้มากๆนะโดยเฉพาะแอปเปิลนะครับจุดเริ่มต้นคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ150 ปีก่อนเนี่ยมีมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยนำแอปเปิลพันธุ์จากบ้านเกิดนะมาลองปลูกที่เหยียนไถเพราะเห็นว่าอากาศที่นี่น่าจะเหมาะนะและนั่นเองครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกแอปเปิลแบบสมัยใหม่ในจีนจนถึงปัจจุบันนี้ครับแอปเปิลเหยียนไถเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศและยังเป็นผลไม้ขึ้นชื่อที่ใครๆเนี่ยก็ต้องมาลองนะแต่ไม่ใช่แค่แอปเปิลเท่านั้นนะครับเหยียนไถยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่โด่งดังมากๆนั่นก็คือไวน์นั่นเองนะคือถ้าย้อนกลับไปในปี 1892 เนี่ยมีบริษัทไวน์แห่งแรกของจีนก่อตั้งขึ้นที่นี่นะครับมีชื่อว่าฉางหยูไวน์ซึ่งเขานำเอาพันธุ์องุ่นจากยุโรปเนี่ยมาปลูกแล้วก็พัฒนานะจนกระทั่ง 7 ปีต่อมาครับในปี 1899 เขาก็สามารถผลิตไวน์ขวดแรกของจีนออกมาได้สำเร็จและทุกวันนี้ฉางหยูไวน์เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ไวน์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดของจีนดังนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเหยียนไถไม่ใช่แค่เมืองท่าธรรมดาแล้วล่ะแต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและเรื่องราวที่น่าสนใจเราจะพาทุกคนไปรู้จักเมืองนี้ให้มากขึ้นเหยียนไถมีอะไรบ้างตอนนี้ครับเราอยู่ที่เพิ่งไหลนะฮะซึ่งเพิ่งไหลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นศาลาที่มีตำนานเกี่ยวกับ8เซียนข้ามทะเลนะฮะซึ่ง8เซียนข้ามทะเลเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนอาจจะเคยคุ้นชื่อนะครับนั่นก็คือโป๊ยเซียนนี่แหละมันเกี่ยวข้องกับที่นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีนนะฮะนั่งรถมาเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าจากสถานีรถไฟนี่กว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้ก็ไกลพอสมควรนะฮะก็เลยใช้วิธีการนั่งเรียกตีๆมาประมาณ100 หยวนนะครับ100 หยวนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ500 บาทนะตอนนี้ก็เข้ามาถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันไฟดีโอก็จะได้ตั๋วหน้าตาแบบนี้มาโอ้ยาวเย้วยาวเปื่อยถ้าใครมาที่เหยียนไถนะครับจะมีเมืองใกล้ๆกันครับมีชื่อว่าเผิงไหลนะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของเหยียนไถคือในสมัยโบราณนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมทางทะเลฮะปัจจุบันเนี่ยเผิงไหลเนี่ยก็มีชื่อเสียงในฐานะดินแดนแห่งเทพนิยายอย่างไฮไลท์สำคัญเลยก็คือศาลาเผิงไหลนั่นเองเป็นศาลาที่มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะครับและตั้งอยู่บนหน้าผาสูงด้วยคือที่นี่ครับสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยของราชวงศ์ซ่งนะฮะแล้วก็มีการต่อเติมในหลายๆราชวงศ์นะครับและสิ่งที่ทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงคือปรากฏการณ์ภาพลวงตาครับคือตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับคนมักจะมองเห็นภูเขาเนี่ยลอยอยู่กลางน้ำทั้งที่สิ่งเหล่านี้ครับไม่ได้มีอยู่จริงนะฮะคนจีนโบราณก็เลยเชื่อกันว่านี่คือเขาเผิงไหลครับที่อยู่ในตำนาน8เซียนแล้วถ้าถามว่า8เซียนคือใครนะครับคนไทยเนี่ยก็น่าจะคุ้นชื่อโป๊ยเซียนนั่นเองนะพวกเขาเนี่ยคือเทพ8องค์ในลัทธิเต่านะครับที่มารวมตัวกันแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีของวิเศษที่ไม่เหมือนกันด้วยนะนั่นคือหลี่เถียกวายมีน้ำเต้าครับจงหลีเฉวียนพัดใบกล้วยจางกัวเหล่าลากระดาษหลานไฉเหอกระด้งดอกไม้เหอเซียนกูดอกบัวรี่ต้งปินมีดาบพิเศษผันเซียงจื่อมีขลุ่ยเขากวาจิ้วมีแผ่นป้ายคู่ส่วนตำนานของพวกเขานะครับมีอยู่เยอะมากนะครับแต่หนึ่งในเรื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดเนี่ยคือเรื่องของ8เซียนข้ามทะเลเป็นตำนานที่ถูกเล่าออกมาหลายเวอร์ชันเลยนะแต่เราจะยกมาสัก1เวอร์ชันแล้วกันนะครับเริ่มจากที่เซียนทั้ง8เนี่ยได้มาร่วมงานเลี้ยงที่เขาเผิงไหลและก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับครับรี่ต้งปิน1ใน8เซียนที่ได้คิดไอเดียขึ้นมาว่าแทนที่เราเนี่ยจะบินกลับแบบทั่วๆไปครับเราลองมาข้ามทะเลโดยใช้ของวิเศษของตัวเองกันดูดีไหมซึ่งแน่นอนว่าเซียนแต่ละคนครับใช้ของวิเศษที่ตัวเองมีข้ามทะเลได้ในแบบของตัวเองนะจนเกิดเป็นสำนวนจีนที่ว่า8เซียนข้ามทะเลต่างแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หมายถึงการกระทำสิ่งใดของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีวิธีของตนเองนั่นเองฮะ
ปัจจุบันครับถ้ามาเที่ยวที่เผิงไหลเนี่ยจะเห็นประติมากรรม8เซียนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองและยังมีจุดชมวิว8เซียนข้ามทะเลด้วยนะซึ่งเป็นสวนริมชายฝั่งครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานนี้นั่นเองถ้ามองจากมุมสูงจะเห็นว่าจะมีสวนที่มีรูปร่างคล้ายน้ำเต้าด้วยครับซึ่งเป็นของวิเศษของ1ใน8เซียนและยังดูคล้ายกับเลข8อีกด้วยเรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหใหญ่เกินเราต้องไปตรงไหนนะมีกระเช้าดีกว่า ไปเผิงเผิงไหลพาวิเลียนเดินได้ไหมอ๋อขอบคุณครับที่มาแนะนำอ๋อโอเค ตอนแรกเดินมากำลังงงๆอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่มากแล้วข้างในอ่ะมีน้ำนะฮะน้ำน่าจะเป็นเชื่อมกับทะเลนะครับผมเข้าใจไม่ผิดแล้วก็มีเรือด้วยเรือแบบสปีดโบ๊ทอ่ะเนี่ยทุกคนดูเห็นนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแดดมันแรงนะฮะแต่จริงๆแล้วลมมันแบบโฟลว์มากวันนี้ลมโฟลว์ไหลพัดผ่านพวกเราทุกคนนี่คือหน้าทางเข้านะใหญ่มากข้างหน้าเรานะครับมี The Sea Goddess Temple The Dragon King Temple แล้วก็มีไบหยัน Palace นะฮะไม่รู้ว่าจะไปไหนมันยังไม่ใช่ข้างบนสุดนะเนี่ยแต่ว่าเราจะมาดูกำแพงริมข้างๆครับคือมันเห็นวิวรอบๆแล้วสวนสวยมากเอาล่ะแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิวสันเราจะขึ้นไปยังข้างบนศาลากันนะฮะที่คนอยู่กันบรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นข้างในมีองค์พระอยู่ข้างในในมือนะท่านก็จะถืออุปกรณ์เนี่ยองค์กลางนี่เป็นลูกแก้วแล้วเราก็จะเดินไปทะลุริมทะเลกันครับลมแรงมากมีศาลาฝั่งนู้นด้วยนะครับซึ่งเราสามารถไปได้ด้วยการนั่งเคเบิลคาร์ข้ามไปนะแต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเราอยากมาแค่ตรงนี้คือมันใหญ่มากครับคือเขาสร้างริมหน้าผาทั้งหมดเลยนะฮะถ้ามองจากแบบนอกทะเลกลับเข้ามาจะเห็นว่ามันใหญ่มากจริงเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับข้ามฝั่งมาไปที่รูปปั้น8เซียนนะครับ8เซียนโป้ยเซียนนี่แหละจากเรื่องเล่าทั้งหมดนะครับมันจะมีรูปปั้นตั้งอยู่ตรงแถวริมน้ำด้วยนะฮะต้องข้ามสะพานไปก่อนทะเลตรงนี้สวยมากลมแรงมากก่อสร้างด้วยอะไรครับเนี่ยและตรงนี้ครับคือ8เซียนนะครับซึ่งทุกคนจะเห็นว่า8เซียนเนี่ยก็จะถืออุปกรณ์นะครับเครื่องมือคนละอย่างฮะเนี่ยทุกคนแล้วริมทะเลตรงนี้ชิลมากสวยมากบรรยากาศดีสุด
โอเคครับอีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้ไปนะฮะคือปาเซียนนะครับ8เซียนข้ามทะเลคือจริงๆเป็นอีกสถานที่เที่ยว 5A ของจีนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ที่มันไม่ไปเพราะว่าเวลามันไม่พอนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองจากบนฟ้ามันจะเห็นเป็นรูปอะไรนะน้ำเต้าแบบน้ำเต้าเซียนอะใช่ไหมเป็นแบบเครื่องโชคลาภอะไรอย่างงี้นั่นแหละครับเขาก็คือไปสร้างเพิ่มเลยนะบนน้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวตรงนี้นั่งรถไปต่อได้ครับใกล้ๆกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในเมืองกันอีกชั่วโมงกว่าไปอยู่บนตีแล้วนะฮะตอนแรกก็งงว่าแบบคนขับไม่ยอมมารับสักทีเหมือนแบบเขาก็จอดรอฮะแล้วก็เราก็คิดว่าเขาอยากให้เรากดยกเลิกหรือเปล่าแต่คือถ้าเรายกเลิกเราเสียเงินนะครับเสียเงินค่ายกเลิกทีเนี้ยเขามาถึงเขาก็แบบว่าประมาณว่ายังไม่ได้กินข้าวกดยกเลิกให้หน่อยเราก็ไม่ยอมยกเลิกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายกเลิกเราเสียเงินไงแต่เหมือนถ้าเขายกเลิกเองไม่รู้ว่าเขาจะเสียอะไรบ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่แบบคือก็ไม่โอเคเพราะถ้าเรากดยกเลิกเราเสียตังค์ไงทำไมเราต้องเสียตังค์ด้วยนึกออกปะสุดท้ายเขาก็ยอมไปเขาแปลว่าเขาไม่ยอมเสียคะแนนหรือไม่ยอมเสียอะไรสักอย่างเพราะว่าจากนี้ไปมันประมาณผมไม่แน่ใจประมาณชั่วโมงหนึ่งครับกลับเข้าไปในเมืองแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบของคนขับเขาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือถ้าเขาจะไม่ไปเขาควรเป็นคนยกเลิกเองไม่ใช่เราเพราะถ้าเรายกเลิกเราเสียเงินฟรีอันนี้ก็บอกไปเพราะว่าขามาอีกคันหนึ่งเรามา2คันใช่ไหมครับคันก็เจอแบบนี้เลยแต่คันนั้นเขายอมกดยกเลิกเองถ้าเขาจะไม่มาแค่นั้นเองกลับเข้ามานะครับเหยียนไถ่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปที่ไทม์ทาวเวอร์จริงๆเขาบอกที่นี่สร้างไม่นานมากนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบตึกการเวลาอารมณ์ประมาณว่าแบบจะเห็นที่นี่ใน4ฤดูฮะแล้วก็ใช้หลายฟังก์ชันมากบอกเป็นตั้งแต่โรงละครหอสมุดลอยฟ้ามีคาเฟ่มีอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบพื้นที่สาธารณะด้วยนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันแต่เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็สวยดีเท่แบบหญ้าที่ปลูกรอบๆนะครับแสงแดดแล้วไปข้างนอกก็เป็นทะเลนะฮะโอ้ยดีแล้วคนมานั่งกันเต็มเลยโอ้ยอย่างเท่นี่ฮะทุกคนเขาดีไซน์มาเหมือนแบบเพื่อหันหน้าออกทะเลแล้วก็รับแสงแดดและโซนนี้ครับเป็นโซนที่ผมชอบมากครับคือมาครั้งแรกคือรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันไวบ์ดีมากๆฮะถ้าเรามาตรงนี้ครับเป็นริมชายฝั่งของเมืองเหยียนไถ่นะครับจะได้เห็นสถาปัตยกรรมหนึ่งที่เด่นมากๆนั่นคือ Sun Tower ครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Time Tower ก็ได้นะที่นี่ถูกออกแบบนะครับให้เป็นพื้นที่คนทั่วไปเนี่ยมาพักผ่อนทำกิจกรรมการเดินเล่นพาหมามาอะไรแบบเนี้ยคือตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่แบบไม่เหมือนใครนะฮะเป็นทรงกรวยผ่าครึ่งที่สูงถึง50 เมตรซึ่งความพิเศษของที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามเท่านั้นนะแต่ยังซ่อนแนวคิดการออกแบบให้สอดคล้องกับธรรมชาติรอบๆอีกด้วยทั้งทิศทางของแสงแดดนะครับที่ส่องเข้ามาภายในอาคารการเจาะช่องเปิดเพื่อให้ลมผ่านและระบายอากาศได้ดีและส่วนเว้าด้านในของอาคารเนี่ยก็ยังช่วยขยายเสียงจากทะเลทำให้เราเนี่ยฟังเสียงคลื่นได้ชัดขึ้นกว่าปกติด้วยนะและจากจุดเดียวกันครับเรายังสามารถมองเห็นวิวทะเลกว้างๆได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นทั้งแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปที่ออกมาสวยมากๆนะถ้าใครอยากไปชมด้านในครับสามารถเข้าไปได้ครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่เนื่องจากเวลาเราน้อยนะฮะเราก็เลยแวะชมรอบๆพอครับแต่ถ้าใครมีเวลาเยอะๆนะครับผมว่าลองขึ้นไปดูข้างบนก็ได้เพราะเขามีห้องสมุดอยู่ข้างบนด้วยแต่ผมบอกทุกคนเลยนะฮะไม่มีอันไหนเท่เข้าข้างหน้าผมแล้วนี่คือรถยนต์ Double B อะไรครับเนี่ยนั่งได้ไหมครับอยากเล่นยอดเหรียญเหรอหรือว่าสแกนนะแค่คุณสแกน QR คุณก็จ่ายได้เลยสบายใจเยี่ยมโหทุกคนทะเลที่นี่สวยมากดูนะหาดแบบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยโอ้โหทำอย่างดีเกินแล้วดูทุกคนหาดแบบไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสัน
มาก มองออกไปฟิลไลท์อย่างกับไมอามี่เนี่ยเป็นตึกๆนะฮะเป็นหาดกว้างๆมีน้ำทะเลแล้วผมเจอคนไทยครับโอ้โหเจออีกแล้วเนี่ยผมเจอพวกเขาบ่อยมากคนไทยเนี่ยครับมาบินโดรนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ตำรวจขับมาพอดีผมก็เลยมาหาหรือเปล่านะก็ไม่นะนี่คือหล่อคนไทยนะครับในเหยียนไถ่นะไปครับเลขาเอื้องเดินขึ้นบันไดข้างบนกันผมไม่มีเพื่อนก็ผมไปอยู่แล้วผมมันนักเดินอยู่แล้วอ่ะเรามาดูในนี้กันก่อนนะฮะโอ้โหเขาก็ถ่ายรูปตรงนั้นกันเขาไปยืนชูมือแล้วก็มายืนไต่นี่เฮ้ยพระอาทิตย์เข้าช่องนี้สวยจริงด้วย59หยวนนะครับข้างล่างเนี่ยเขาใช้เป็นเหมือนเธียเตอร์นะครับแล้วก็ชั้น4จุดไม่ชั้น4ดิชั้นที่ขึ้นไปเนี่ยเป็น exhibition แล้วก็มี interfloor space มี sky library หอสมุดแล้วก็มี phenomenon space นะครับปิดตอน3 ทุ่มตอนดึกๆจะเห็นอย่างนี้นะครับข้อมูลคือคนแก่ตั้งแต่70 ปีขึ้นไปสามารถเข้าได้ฟรีคนแก่ตั้งแต่70 ปีใช่ต้องอายุมากกว่า70ถ้าเรารวมตัวกัน3 คนเราก็จะ70เราก็จะเข้าฟรีสวยมากนะครับและในที่สุดนะครับรถพึ่งน้อยของผมก็เคลื่อนไหวแล้วนะครับเท่มากผมจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆรถพึ่งน้อยนะผมชอบกิ้ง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 เลยกิ้งกิ้งกิ้งตอนแรกเกือบสแกนแล้วขับเองแล้วนึกว่าให้ขับเองโอ้ยนั่นในพื้นมันคืออะไรอ่ะมันคือที่พ่นน้ำเหรออ้าวแล้วน้ำมันจะพ่นตอนไหนกูไปแล้ว และใกล้ๆกับ Sun Tower นะครับจะเจอกับประติมากรรมรูปวาฬครับมีชื่อว่า The Lonely Whale นะครับหรือว่าวาฬผู้โดดเดี่ยวฮะตั้งอยู่บนชายหาดโดยมีดีไซน์เหมือนวาฬกำลังกระโดดขึ้นจากผิวน้ำซึ่งชื่อวาฬผู้โดดเดี่ยวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นจากนักท่องเที่ยวนะฮะส่วนชื่อจริงๆของประติมากรรมนี้คือ Deep Breath ครับหรือว่าลมหายใจลึกนะสื่อถึงการที่วาฬเนี่ยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาหายใจและกลับไปสู่ใต้ทะเลเพื่อเดินทางต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะครับแนะนำให้แวะมาถ่ายรูปกันเมื่อกี้คนขับใจดีนะครับมีแวะลงไปให้เราถ่ายรูปตรงวาฬแป๊บหนึ่งนะแล้วก็นั่งมา40 นาทีนะครับอันนี้เฉาหยวนนะครับเป็นถนนคนเดินจะบอกว่าที่จีนนี่ไม่ว่าจะมาเมืองไหนนี่มันก็แบบเจริญนะใหญ่มากคือตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินแล้วก็มีร้านค้ามีแบรนด์ต่างๆมีคาเฟ่มีร้านอาหารเต็มไปหมดนะมาถึงตอนเย็นพอดีครับก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันอันนี้หน้าทางเข้านะครับโอ้ตึกเขาทำสวยมากเลยนี่ก็จะมีความแบบผสมผสานความโบราณแล้วก็นี่เฮ้ยคนไทยปะครับอีกแล้วเหรอเด็กที่นี่คนไทยอีกแล้วเหรอไม่ใช่โอ้ยถนนสวยนะคนที่ไหนคนบ้านไหนนี่มีความคลาสสิกนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นถนนคนเดินที่คึกคักมากนะครับมีชื่อว่าถนนเฉาหยางนะถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยของราชวงศ์ชิงแล้วนะในปี 1872 ซึ่งตรงกับช่วงที่ชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายในเมืองจนในปี 1880 ครับมีพ่อค้าชาวเยอรมันเข้ามาเปิดกิจการส่งออกถั่วลิสงรายใหญ่ที่สุดของเมืองหลังจากนั้นอาคารต่างๆก็เริ่มผุดขึ้นมาบนถนนอย่างรวดเร็วทำให้ถนนเฉาหยางเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าสำคัญของเมืองและนี่เองครับเป็นเหตุผลว่าทำไมถนนเส้นนี้ถึงมีสถาปัตยกรรมแบบยุโรปครับและยังมีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบจีนอยู่ด้วยนะปัจจุบันเนี่ยเฉาหยางนะครับถือว่าเป็นแหล่งการค้าที่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมายเต็มไปหมดมาได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยมีแมคโดนัลด์แบบคลาสสิกอุ้ยตึกเขาสวยมากเลยโตโตโร่นี่คือทูตประชาสัมพันธ์ปะเนี่ยทำไมมีทุกที่เลยเป็นที่นิยมเหลือเกินเป็นถนนที่บรรยากาศดีมากเลยเฮ้ยโอ้โหแพนด้าเต็มโรงแรมเลยครับเนี่ยก็ทำน่ารักมากเลยนี่คือขายวายได้เหรอหรือขายขนมหรือมันเป็นแค่การตกแต่งดูดิมันเป็นถนนคนเดินที่แบบตึกน่ารักมากนี่โครนี่คือจริงๆทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความผสมยุโรปนะครับซึ่งเขาเป็นสถาปัตยกรรมยุโรปแล้วก็มีการมาปรับปรุงใหม่นะครับ
ตกแต่งไปมันจะดูแบบมีความใหม่แต่ว่าเป็นรูปทรงเก่าๆแต่มันทำดีมากจริงๆอะหมดเวลาแล้วต้องไปสถานีรถไฟแล้วนะครับสถานีรถไฟห่างจากตรงนี้ประมาณ10 นาทีได้ ก็ไม่ไกลมากนะครับเราสามารถเรียกรถไฟได้เลยจะถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันคือเราจองตั๋วรถไฟล่วงหน้าหมดเลยครับเพราะว่าแบบเพื่อเมคชัวร์ว่าเราสามารถไปกลับได้ในวันเดย์ทริปนะฮะโอเคไปและทั้งหมดนี้ครับคือ6 วัน 5 คืนในประเทศจีนของเราครับในทริปที่เราจะได้เห็นทั้งปักกิ่งเมืองหลวงของจีนในมุมใหม่ๆมากขึ้นทำให้เห็นว่าไม่ได้มีแค่มรดกโลกนะครับโบราณสถานหรืออะไรต่างๆนะครับยังมีอย่างอื่นให้เที่ยวอีกนะฮะส่วนอีก3 เมืองครับชิงเต่าเหวยไห่แล้วก็เหยียนไถถือว่าเป็นเมืองที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมาก่อนครับแต่ก็มีที่เที่ยวแล้วก็เอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆฮะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกในการเที่ยวเมืองใหม่ๆในจีนนะและถ้าทุกคนนะครับอยากให้กำลังใจทีมงาน Go and Go ครับง่ายๆแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเรามี Membership นะครับให้ทุกคนสมัครกันด้วยนะคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษนะครับใช้ได้เฉพาะสมาชิกแล้วก็ Loyalty Badge นะครับผมซึ่งเป็นชาววิลสันนะฮะแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับจะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนและเดี๋ยวในอนาคตครับจะมีคอนเทนต์พิเศษสำหรับเมมเบอร์ด้วยฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนับสนุนเรานะครับก็เข้าไปสมัครเมมเบอร์กันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ